ยุนเอ๋อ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 เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหมนายท่านทันทีที่เรามาถึงเราก็พบว่าศพของพญายมแห่งแดนเหนือพวกเราไม่คาดคิดเลยนายท่านว่าท่านจะประสบความสำเร็จในการสังหารพญายมแห่งแดนเหนือจริงพญายมแห่งแดนเหนือหรือฆ่าเขาแล้วๆยินดีด้วยนายยุนเอ๋อเซินหลานซานเทพสงครามแห่งตระกูลเซินจากชาติมังกรข้าได้แจ้งท่านลุงของข้าแล้วท่านเป็นผู้ถวายของวิหารเทพท่านบอกข้าว่าวิหารเทพได้อนุญาตให้เจ้าเข้าร่วมทำเนียบสวนแล้วนายท่านนี่เป็นเรื่องสำคัญอย่างแท้จริงวิหารเทพเป็นวิหารที่ผู้เชี่ยวชาญสูงสุดทั่วโลกให้ความเคารพมากที่สุดวันสูงสุดเมื่อ6 ปีก่อนข้าถูกบังคับให้แต่งงานกับชายที่อ่อนแอและถูกผู้คนนับพันเยาะเย้ยแม้แต่ตระกูลว่านทั้งหมดก็ไม่อาจเชิดหน้าได้ไม่ว่าข้าจะฆ่าเขาหรือไม่ข้าต้องการโอกาสเพื่อพิสูจน์ตัวเองใหญ่หวังชินมารดาแท้ๆของว่านในหยวนหยุนหลังจากหลายปีในที่สุดเจ้าก็ทำความปรารถนาของเจ้าสำเร็จและติดอันดับสวรรค์ได้แม้ว่าจะเป็นอันดับสุดท้ายในทำเนียบสวรรค์เจ้าก็ยังไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าสู่หอเทพแต่ข้าขอสาบานข้าจะตั้งใจฝึกฝนในอนาคตอย่างแน่นอนเพื่อเข้าร่วมหอเทพเมื่อถึงตอนนั้นลูกสาวของข้าเจ้าจะเป็นบุคคลสำคัญอย่างแท้จริงบนแผ่นดินแห่งชาติมังกรนี้อย่างไรก็ตามเรื่องเร่งด่วนที่สุดในตอนนี้คือเจ้าต้องหย่ากับอีเฟิงไอ้คนอ่อนแอคนนั้นโดยเร็วที่สุดยินดีต้อนรับตระกูลคุณนางผู้ทรงเกียรติและตระกูลผู้ทรงอิทธิพลแห่งจงไห่ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานนาเล่นเรื่องการทำเนียบของจอมพลยุนทำเนียบสวนไม่ได้เปิดมา6 ปีแล้วการได้ชื่นชมบารมีของจอมพลยุนและร่วมงานอันยิ่งใหญ่นี้พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเจ้าซานเหอบุตรชายคนโตของตระกูลเจ้าถูกต้องทั้งคุณชายแห่งตระกูลถังหลังจาก6 ปีที่ทำเนียบสวนยังไม่เปิดข้าสงสัยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับลำดับของทำเนียบสวนใครคือผู้ที่อยู่อันดับสูงสุดในปัจจุบันของทำเนียบสวนการเปลี่ยนแปลงของอันดับสวรรค์จะเป็นอย่างไรท่านไม่รู้แต่ตำแหน่งสูงสุดของอันดับสวรรค์จะต้องเป็นของท่านเซินท่านหมายถึงเจ้าหอเทพคนก่อนผู้เชี่ยวชาญระดับสูงสุดที่ทำลายล้างด้วยตัวคนเดียว3 อาณาจักรเมื่อ6 ปีก่อนคนนั้นอย่างแน่นอนอย่าได้เข้าตามท่านผู้นั้นลึกลับมากเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาชื่ออะไรเรายังไม่รู้ถ้าอย่างนั้นก็สมบูรณ์แบบคว้าโอกาสนี้ไว้เราอาจโชคดีพอที่จะได้เห็นชื่อที่แท้จริงของท่านผู้นั้นทำเนียบสวนมาถึงแล้วต้องเป็นอย่างนั้นแน่คนจากหอเทพมาแล้วรีบลุกขึ้นกับข้าเพื่อต้อนรับพวกเขาด้วยความเคารพแม่มันเช็ดน้อยอยากให้มันเช็ดแม่ยุนไม่ได้เจอกันนานเลยมันคือมันฝรั่งน้อยนางยืนยันที่จะมอบบางสิ่งให้เจ้าเซอร์ไพรส์ใครบอกให้เจ้ามาออกไปจากที่นี่แม่เด็กหญิงคนนี้เรียกจอมพลยุนว่าแม็กจริงๆทำไมข้าไม่เคยได้ยินว่าจอมพลยุนมีลูกชายคนนี้ไม่ใช่สามีของจอมพลยุนหรือเรื่องนี้ในจงไห่เป็นเรื่องลือเช้าพอสมควรมีคนไม่มากนะที่รู้เรื่องนี้6 ปีที่แล้วจอมพลยุนได้รับบาดเจ็บและหายสาบสูญไปในสนามรบไม่กี่เดือนต่อมานางกลับมาพร้อมกับท้องที่ใหญ่ตั้งแต่นั้นมาตระกูลวัดก็ได้ลูกเคยที่มาอยู่ที่ด้วยเจ้ากำลังจะบอกว่าชายคนนี้ช่วยโอกาสจากข้ออ่อนแอของนางหรือข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าสามีของจอมพลยุนจะเป็นคนเช่นนี้ไม่แปลกใจเลยที่จอมพลยุนต่อสู้ในสงครามมาหลายปีไม่แม้แต่จะกลับบ้านเจ้าตัวเล็กหน้ารังเกียจทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ข้าไม่ได้ส่งคนไปมันฝรั่งน้อยไม่เป็นไรท่านแม่แค่ไม่ได้เจอท่านนานเกินไปก็เลยไม่ค่อยคุ้นเคยลูกสาวของข้าไม่ได้เจอแม่ของตัวเองมา6 ปีแล้ววันนี้เป็นวันสำคัญของยุนทำไมข้าจะมาไม่ได้แม่ท่านผู้คิดถึงแม่มากเลยแม่กอดหนูหน่อยหยุดอย่าเข้ามาใกล้พ่อไม่ต้องกลัวนะมันฝรั่งน้อยยุนเจ้าทำให้ลูกสาวของเราตกใจอย่าเรียกข้าว่าวินเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาเรียกข้าแบบนั้นยุนเย่เฟิงตั้งแต่วินาทีที่เจ้ามาเป็นลูกเขยแต่งเข้าบ้านตระกูลหวานอตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมาข้าได้เตือนเจ้าแล้วหากไม่ได้รับอนุญาตจากข้าเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้ปรากฏตัวต่อหน้าข้าหลายปีผ่านไปเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนั้นบางทีข้าอาจจะผิดไปบ้างแต่ว่ามันฝรั่งน้อยตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้คิดถึงเจ้าจริงๆความจำเป็น
เจ้ากับพ่อที่ไร้ประโยชน์คนนี้ของเจ้า เป็นเพียงคราบสกปรกในชีวิตของข้าเลือดของเขาไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือดของเจ้า ซึ่งเป็นบาปกำเนิดของเจ้า ไร้หัวใจและไร้ศีลธรรม ว่านาหยุน เจ้าไม่คู่ควรที่จะเป็นแม่ เจ้ามีสิทธิ์อะไร มากล่าวหาข้าต่อหน้าข้าที่ได้ขึ้นสู่ทำเนียบสวรรค์แล้ว เจ้าไม่มีแม้แต่สิทธิ์ที่จะขอความเมตตา เจ้าก็เป็นแค่คนป่วยที่แม้แต่จะดูแลตัวเองยังไม่ได้ ก็แค่คนป่วย ออกจากตระกูลหวานของข้าไป เจ้ากับเด็กคนนี้ ก็ทำได้แค่ไปขอทานข้างนอก ข้าตั้งชื่อลูกสาวของข้าว่าพานกุ้ย หวังว่าสักวันหนึ่ง เจ้าจะกลับมา การอนุญาตให้เจ้าขึ้นสู่ทำเนียบสวนนี้ ก็เป็นเพราะหวังว่าครอบครัวของเราจะได้กลับมารวมกันในไม่ช้า ข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่า ช่างหน้าขันสิ้นดี พวกเราเป็นอะไรไปทางกุ้ยไม่อยากได้แมวเราเหรอ เป็นเด็กดีนัก พ่อไม่เป็นไร แค่ว่าของสกปรกในตัวพ่อหายไปแล้ว มันฝรั่งน้อย จากนี้ไปเจ้าสามารถหยุดซ่อนพลังของเจ้าได้แล้ว เพราะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แม้ว่าผู้สูงสุดทั้ง4อาณาจักรจะรวมพลังกัน ก็จะไม่สามารถทำร้ายเจ้าได้ อย่ายืนอยู่ตรงนั้นเล่นลูกไม่กับข้าพาเจ้าเด็กนี่ไป แล้วออกไปจากที่นี่ซะ เล่นกลหรือ เจ้าคิดว่าเจ้าขึ้นสู่ทำเนียบสวนได้ด้วยพลังของเจ้าเองเท่านั้นหรือ เจ้ารู้หรือไม่ว่า เป็นลูกสาวของเจ้าที่เจ้าทิ้งขว้างเหมือนรองเท้าเก่า ที่ช่วยให้เจ้าขึ้นสู่ตำแหน่งในทำเนียบสวน อันเป็นที่ปรารถนานี้ แม้ว่าจะเป็นเพียงตำแหน่งสุดท้ายก็ตาม นั่นแกหมายความว่า เจ้าตัวเล็กนี่ข้าราชาปีศาจแห่งอาณาจักรเนื้อแกกำลังมอลลิงกับฉันอยู่หรือพยายามแห่งแดนเหนือถูกจอมพลสังหารด้วยตนเอง เจ้าบอกว่าเป็นความดีความชอบของลูกสาวเจ้าหรือ นั่นเหมือนแค่ไร้สาระ หากเจ้าคิดว่าด้วยข้ออ้างเช่นนี้ เจ้ากับเด็กคนนี้จะสามารถอยู่ในตระกูลหวานของข้าได้ ข้าจะบอกให้ เจ้าคิดผิดแล้ว หากตอนนั้นข้าไม่ได้กังวลว่าจะทำลายรากฐานวิชาการต่อสู้ของข้า ข้าคงกำจัดตัวอันตรายนี้ไปแล้ว นานแล้ว พวกรับหนูไม่ใช่ตัวอันตรายนะ ภัยคุกคามหรือ นี่คือวิธีที่เจ้าปฏิบัติต่อเลือดเนื้อเชื้อเค้ยของเจ้าเองหรือ อย่าลืมว่า เลือดของเจ้าไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือดครึ่งหนึ่งของนาง จริงอยู่ ในร่างกายของนางมีเลือดของข้าครึ่งหนึ่งแต่ที่สำคัญกว่านั้น ยังมีเลือดของเจ้าอีกครึ่งหนึ่งมันสกปรกจนทำให้ข้ารู้สึกรังเกียจ หากไม่ใช่เพราะตอนนั้นข้าถูกวางยาปลุกกำนัดไม่เช่นนั้นเจ้าคนที่หยาบคายและน่ารังเกียจเช่นนี้จะมาฉวยโอกาสจากข้าได้อย่างไร และทำลายความบริสุทธิ์ของข้าการที่ข้าไม่ฆ่าเจ้าก็ถือเป็นโชคดีของเจ้ามากแล้ว การที่ข้าไม่ฆ่าเจ้าก็ถือเป็นโชคดีอย่างยิ่งแล้ว ข้าไม่เคยคิดเลยว่าข้าเย่เฟิงจะมีวันที่ถูก คนอื่นดูถูกเหยียดหยามได้ถึงเพียงนี้ คนต่ำต้อยที่ล่วงเกินคนสูงสักทำลายความบริสุทธิ์ของข้าเจ้าไม่ควรถูกฆ่าหรือ หากเจ้าไม่ไปตอนนี้ อย่าโทษข้าที่ไร้ความเมตตาต่อพวกเจ้าทุกคน แม่อย่าทำร้ายพ่อ พ่อเป็นพ่อที่ดี ในตอนนั้นข้าแต่งงานเข้าตระกูลว่านด้วยความสมัครใจด้วยเหตุผลเพียง2ประการ ประการแรกข้ารับผิดชอบการกระทำของข้าเมื่อก่อน อีกอย่างข้าไม่อยากให้ผางกุ้ยเกิดมาโดยไม่มีพ่อ ไม่ต้องพูดถึงตระกูลว่านของเจ้าเลยที่มีอิทธิพลเพียงน้อยนิดแม้แต่เจ้าที่ได้ขึ้นสู่ทำเนียบสวนแล้ว ก็เป็นแค่คนไร้ค่าในสายตาข้า เจ้าพลาดได้ยังไง เจ้าพลาดได้ยังไงมาดูหมิ่นท่านอาจารย์ของข้า ข้าว่าเจ้ากำลังหาที่ตาย วันนี้เป็นวันเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่ของข้าและบุคคลสำคัญจากหอเทพกำลังจะมาถึง ไม่เหมาะที่จะเกิดความขัดแย้ง สถานะกำลังมุมมองดูสถานะของเขา เขาคงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอันดับสวรรค์คืออะไรใช่ไหม นั่นแหละคือเหตุผลที่เขาพูดจาเลวไหลแกไม่มีทางจินตนาการได้เลยว่าใครจะสามารถขึ้นสู่ทำเนียบสวนได้ พวกเขาเก่งแค่ไหน ใช่ข้าไม่อาจจินตนาการได้เลย นั่นแกยอมรับแล้วใช่ไหมว่าแกเป็นไอ้สายเลว ข้าไม่เคยคิดเลยว่า การขึ้นสู่จุดต่ำสุดของทำเนียบสวน จะทำให้พวกเจ้าทุกคน
สำคัญตัวเองผิดขนาดนี้ เมื่อทำเนียบสวนถูกก่อตั้งขึ้นครั้งแรกมันไม่เคยมีจุดประสงค์เพื่อวัดความมั่งคั่งสถานะหรือฐานะทางสังคม แต่เป็นเรื่องของการอุทิศตนของเจ้าต่อประเทศชาติและพรมแดน ท้ายที่สุดแล้วแกก็แค่ริษยาที่ยืนขึ้นสู่ทำเนียบสวนและช่องว่างระหว่างแกสองคนมีแต่จะกว้างขึ้นเรื่อย จุดต่ำสุดของทำเนียบสวนช่องว่างระหว่างมันกับข้านั้นไม่อาจเชื่อมต่อกันได้จริง ๆข้าไม่เข้าใจจริงๆเจ้าคนป่วยกระสอบกระแสมีสิทธิ์อะไรที่จะพูดจาโอ้อวดเช่นนี้จากที่ข้าได้ยินเจ้าพูดเจ้าเองก็เป็นปรมาจารย์แห่งทำเนียบสวนด้วยหรือ ใช่แล้วพี่หลงชิงบอกว่าหนูก็ขึ้นทำเนียบสวนได้ด้วยเพราะแข็งแกร่งกว่ามันเช็ดน้อย ชื่อหลงชิงทำไมถึงฟังดูคุ้นเคยจังเจ้าโง่หรือเปล่าหลงชิงในปัจจุบันคือตำหนักเทพเจ้าเด็กน้อยคนนี้รู้จักตำหนักเทพหรือลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นคนโกหกเป็นนิสัย เยเฟิงนี่คือลูกสาวที่เจ้าเลี้ยงมาหรือเพื่อความภาคภูมิใจในตนเองที่เบาบางเจ้าถึงกับยอมให้เด็กคนหนึ่งโกหกเพื่อเจ้าความภาคภูมิใจในตนเองเพียงน้อยนิดของเจ้าสำคัญถึงเพียงนั้นเชียวหรือๆในสายตาเจ้าข้าไร้ค่าถึงเพียงนั้นเชียวหรือหากเจ้าเป็นมังกรที่แท้จริงซึ่งทะยานอยู่เหนือเก้าสวรรค์นี้เจ้าคงทะยานสู่ท้องฟ้าไปนานแล้วเหตุใดเจ้าจึงต้องเพื่ออำนาจเพียงน้อยนิดนั้นมาเป็นลูกเขยอยู่กินในตระกูลว่านของข้าอีเฟิงเจ้ากำลังทำอะไรหากเจ้าลบหลู่บัญชีสวรรค์ไม่มีใครในที่นี้จะช่วยเจ้าได้เอามือสกปรกของเจ้าออกไปซะไปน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 ะข้าเพียงแค่ต้องการให้พวกเจ้าทุกคนได้เห็นระหว่างเจ้ากับข้าช่องว่างนั้นกว้างใหญ่เพียงใดเอามือสกปรกของเจ้าออกไปจากตัวข้าทำเนียบสวนจะเป็นสิ่งที่เจ้าจะเปิดเผยได้เพียงแค่พูดอย่างนั้นหรือทำเนียบสวนสามารถเปิดเผยได้โดยบุคคลสำคัญจากตำหนักเทพเท่านั้นตำหนักเทพหลงชิงกำลังจะมาถึงที่นี่เพื่อเปิดเผยรายชื่อสำหรับยูนของเราตำแหน่งของรายชื่อหากเจ้าเปิดเผยทำเนียบสวนนี้ก่อนเวลาอันควรมันจะเท่ากับเป็นการดูหมิ่นตำหนักเทพมาปัดกวาดพื้นซะถ้าเจ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ก็รีบลงมาจากพรหมแดนซะทำเนียบสวนนี้เจ้าไม่มีคุณสมบัติที่จะเปิดเผยมันข้าไม่มีคุณสมบัติทำเนียบสวนนี้เดิมที่ถูกก่อตั้งโดยข้าเองและก็เพื่อข้าด้วยที่ข้ามาที่นี่ถ้าข้าไม่มีคุณสมบัติก็ไม่มีใครอื่นที่จะมีคุณสมบัติเจ้าไม่เพียงแต่ทำให้ทำเนียบสวนแปดเปื้อนแต่ยังดูหมิ่นท่านอาจารย์ของข้าด้วยเจ้ากำลังไม่เคารพพลังศักดิ์สิทธิ์ของตำหนักเทพแม้แต่หลงชิงเองอยู่ที่นี่นางก็ไม่อาจหยุดข้าได้บังอาจนักเจ้าพาสาวน้อยคนนี้มาและบุกรุกเข้ามาในงานเลี้ยงเสนอชื่อของข้านั่นก็มากพอแล้วบัดนี้เจ้ายังกระทำการโดยประมาทดูหมิ่นธงเทพและไม่เคารพธงเทพเจ้ากำลังบังคับให้ข้าต้องฆ่าเจ้าเดี๋ยวนี้หรือรีบมานี่คุกเข่ากราบขอโทษเพื่อยอมรับความผิดของเจ้าอาจจะยังมีทางรอดมิฉะนั้นสิ่งที่รอเจ้าอยู่ก็คือทางตันเท่านั้นทางตันถ้าเจ้าพูดแบบนี้เมื่อก่อนก็อาจจะเป็นไปได้แต่ตอนนี้การบำเพ็ญเพียรของข้าได้ถูกปลดผนึกแล้วในโลกนี้ไม่มีใครสามารถทำให้ข้าถึงทางตันได้เมื่อก่อนก็ไม่ได้พ้นเหมือนกันมันเช็ดน้อยจะปกป้องพ่อเองเจ้าไม่รู้จักดีชั่วยุนข้าไม่คิดว่าเราจำเป็นต้องเสียเวลาพูดกับพวกเขาสู้ปราบพวกเขาเสียก่อนรอจนกว่าเจ้าตำหนักเทพจะมาถึงแล้วค่อยตัดสินลงโทษพวกเขาอีเฟิงข้าให้โอกาสเจ้าแล้วเป็นตัวเจ้าเองที่ไม่รู้จักทนุถนอมมันให้ดีใครก็ได้ใครกล้ารังแกพ่อของหนูมันฝรั่งน้อยข้าจะซ้อมพวกมันเด็กคนนี้เขาไปแอบเรียนวิชาการต่อสู้มาตั้งแต่เมื่อไหร่แน่นอนว่าพ่อสอนข้าอย่าคิดว่าแค่เจ้ารู้เล็กน้อยทักษะมือสมัครเล่นเจ้าอยากทำอะไรก็ทำได้ที่นี่ไม่ใช่ที่เจ้าจะมาทำตัวบ้าคลั่งได้เย่เฟินเจ้าเป็นคนดีจริงๆเจ้าเอาแต่ลบดูข้างหลังลูกของเจ้าไม่ใช่หรืออีปานกุยเจ้าจะไม่หลีกทางหรือเห็นแก่เจ้าในเมื่อเจ้าเป็นเด็กเราจะไม่ทำให้เจ้าลำบากข้าไม่ยอมพ่อทำอะไรผิดท่านแม่ทำไมท่านถึงปฏิบัติต่อเขาเช่นนี้คนต่ำต้อยอย่างเขาไม่สมควรเป็นพ่อของใครทั้งนั้นอีกอย่างอย่าเรียกข้าว่าท่านแม่อีก
คนเดียวเท่านั้น ว่านายหยุนทำไมเจ้าถึงต้องไร้ความปราณีขนาดนี้ ถ้าเจ้าไม่อยากยอมรับเราสองพ่อลูกจริงๆงั้นเราก็แยกทางกันด้วยดีได้ เจ้าไม่จำเป็นต้องซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำร้ายจิตใจของมันฝรั่งน้อย แยกทางกันด้วยดี เจ้าคิดว่า เราจะยอมปล่อยเจ้าไปง่ายหรือ ถ้าพ่อลูก2 คนอยากจะจากไปในวันนี้ มันสายเกินไปแล้ว ดังนั้นวันนั้นคนที่ตั้งใจจะทำร้ายผางกุ้ยคือเจ้าจริงๆที่ตระกูลว่านส่งมาเป็นอย่างนั้นหรือ แล้วไงล่ะ ข้าไม่คิดว่าเด็กคนนี้ จะมีโชคดีขนาดนี้ และรอดพ้นจากภัยพิบัติ ว่านายหยุนเจ้าทราบเรื่องนี้หรือไม่ สายเลือดเข้มข้นกว่าน้ำในสายตาของพวกเจ้าคนไร้หัวใจและไร้คุณธรรมมันเป็นแค่เรื่องตลก พ่อ อย่าเศร้าไปเลยถ้ามีผานกูอยู่ตรงนี้ ใครกล้าแต่งคันข้าจะสอนพวกมันจนฝลุด เจ้าหนู ยังไม่มีความสามารถขนาดนั้นที่จะโค่นล้มพวกเขาได้ ใช่ The film was translated and narrated by M Media. Hello อ่อนแอเกินไปข้าใช้แค่30 ส่วนของพลกำลังข้า นี่เป็นไปได้อย่างไร เด็กคนนี้ เขามีออร่าที่ทรงพลังขนาดนี้ได้อย่างไร กลิ่นอายนี้คือ ยอดอัจฉริยะรุ่นเยาว์ เด็กหญิงตัวเล็กๆคนนี้แท้จริงแล้วเป็นยอดอัจฉริยะรุ่นเยาว์พรสวรรค์ของยอดอัจฉริยะรุ่นเยาว์นั้นยอดเยี่ยมมีอนาคตที่ไร้ขีดจำกัดหากนางได้รับการเลี้ยงดูอย่างเหมาะสมในอนาคตนางจะต้องกลายเป็นบุคคลระดับสูงสุดในอาณาจักรมังกร นั่นเจ้ากำลังจะบอกว่า เราเจอทองแล้วอย่างนั้นหรือ อีเฟิง เจ้ารู้เรื่องนี้มาตลอดหรือ อย่างที่เจ้าเห็น มันฝรั่งน้อยเป็นผู้ที่ถูกคาดหวังสูงยอดอัจฉริยะรุ่นเยาว์ถ้าหากเพราะพรสวรรค์ของมันฝรั่งน้อยว่านายหยุนยินดีที่จะยอมรับเราสองพ่อลูกแม้ข้าจะต้องทนทุกข์อีกเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรแล้ว เย่เฟินเจ้าอย่าได้บังอาจลงไปไหนเลย เจ้าก็เป็นแค่ผู้ชายที่หลบอยู่ข้างหลังผู้หญิงคนหนึ่งเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาวิพากษ์วิจารณ์ยุนถูกต้องผ่านกุยสามารถเป็นผู้สูงสุดรุ่นเยาว์ได้ นั่นเป็นเพราะเรามีสายเลือดตระกูลหวานที่ต้องขอบคุณ มันเกี่ยวอะไรกับเจ้า ไอ้คนไร้ประโยชน์คนนี้ ความดีความชอบของสายเลือดตระกูลว่าน ถูกต้อง ผ่านกุยมีสายเลือดตระกูลหวานอ ดังนั้นนางจึงได้เป็นผู้สูงสุดรุ่นเยาว์ เมื่อครูพวกเจ้าทุกคนดูถูกผางกุ้ยตอนนี้เมื่อรู้ว่านางคือยอดอัจฉริยะรุ่นเยาว์พวกเจ้าก็รีบเปลี่ยนท่าทีทันทีพวกเจ้าไม่คิดว่ามันน่ารังเกียจหรือ เหตุผลที่ยุนทำเช่นนี้ก็เพราะนางมีความเห็นเจ้าก็เป็นแค่คนอ่อนแอและไร้ประโยชน์ส่วนเรื่องพันคุยนั่นเป็นเพราะการเข้ามาเกี่ยวข้องของเจ้าทั้งหมด ถูกต้อง ยุนเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดของผานกุย หลังจากตั้งครรภ์มา10 เดือน นางจะทอดทิ้งนางได้อย่างไร ในเมื่อนางเป็นเลือดในชื่อเคยของนางเองก็ดีแล้วที่เราเก็บนางไว้ยุนเจ้ารู้หรือไม่ว่ายอดอัจฉริยะจะสามารถยกระดับตระกูลวานของเจ้าไปได้สูงแค่ไหนข้าได้ยินมาว่าผู้ไร้เทียมทานอดีตเจ้าตำหนักแห่งตำหนักเทพในวัยเยาว์ของเขาเป็นยอดอัจฉริยะรุ่นเยาว์ ลูกสาวของข้าปานกุ้ยอยู่ได้ ส่วนเจ้า เห็นแก่ปานกุ้ยข้าจะไว้ชีวิตเจ้าครั้งนี้ บัดนี้ เจ้าไปให้พ้นได้แล้ว มันฝรั่งน้อยไม่อยากให้พ่อไป มันฝรั่งน้อยอยากตามพ่อไป เจ้ากำลังเล่นเกมที่ฉลาดหลักแหลมจริงๆว่านายหยุนข้าผิดหวังในตัวเจ้าอย่างสิ้นเชิง หยุนเป็นมารดาของผานกุย มีเพียงการติดตามหยุนเท่านั้น ที่จะดีต่อตัวนาง และมีเพียงการติดตามหยุนเท่านั้น ที่นางจะมีอนาคตที่ดีกว่า การตามนางไปจะนำไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ยุนเป็นเทพธิดาแห่งสงครามของอาณาจักรมังกรและกำลังจะขึ้นสู่ทำเนียบสวรรค์ในอนาคตนางจะได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มข้นจากตำหนักเทพมากยิ่งขึ้นในอนาคตนางยังสามารถก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วและเจ้าล่ะเจ้าก็เป็นแค่คนน่ารักตัวน้อยคนขี้โรคเจ้ามีสิทธิ์อะไรที่จะดูแลยอดอัจฉริยะ คนเลวข้าไม่ยอมให้ท่านพูดถึงพ่อของข้าแบบนั้น ตลอดหลายปีที่ผ่านมาตระกูลว่านเคยดูแลมันฝรั่งน้อยบ้างไหมหลังจากที่นางให้กำเนิดมันฝรั่งน้อยเป็นเวลา6 ปี
นางไม่เคยกลับมาหานางแม้แต่ครั้งเดียว อีเฟิง เจ้าควรรู้ดีใช่ไหม ด้วยพรสวรรค์ของปานกุย อนาคตของนางย่อมไร้ขีดจำกัด เจ้าจะฉุดล้างนางลงมา พร้อมกับเจ้ายอมตกต่ำไปด้วยกันหรือ ไม่ใช่ วิชาการต่อสู้ของมันฝรั่งน้อยทั้งหมดพ่อเป็นคนสอน ผ่านกุย เจ้าจะต้องเป็นไม่รู้จักแม่ตัวเองใช่ไหม ถึงได้โกหก เชื่อยายเถอะ ตามแม่ไป เธอจะต้องกว่าคนนี้แน่นอน แข็งแกร่งกว่าเป็น100 เท่า บิดาของเจ้าเป็นทิ้งคนป่วย เขามีความสามารถอะไรที่จะดูแลเจ้าได้ดี อีเฟิง ทิ้งลูกสาวของเจ้าไว้ที่นี่ วันนี้การที่เจ้าล่วงเกินบัญชีสวรรค์และอาชญากรรมดูหมิ่นธงเทพข้าเลือกที่จะไม่เอาความได้ ในสายตาของเจ้ามันฝรั่งน้อยเป็นแค่ สิ่งของที่สามารถแลกเปลี่ยนได้หรือ อีฝันเจ้าปลาดีไหนผู้อาวุโสของเราที่ไม่เอาผิดเจ้าก็ถือเป็นบุญคุณอย่างใหญ่หลวงแล้ว ไม่สำนึกบุญคุณก็ไม่เป็นไร แต่เจ้ายังต้องการอะไรอีก มันฝรั่งน้อยถูกเลี้ยงดูมาด้วยมือของข้าเอง ไม่มีใคร สามารถพานางไปได้จากข้า ไม่มีใครเลย รวมถึงเจ้าด้วย ท่านพ่อ มันฝรั่งน้อยจะไม่ไปไหน มันฝรั่งน้อยจะอยู่เสมอ อยู่กับพ่อ คุณหนูยอดอัจฉริยะรุ่นเยาว์คนนั้น เป็นจริงดังว่าเทพธิดานักรบจากตระกูลวานอายุนเป็นผู้ให้กำเนิดนางมันเป็นเพียงอุบัติเหตุ และนางก็ถูกมองว่าเป็นความอัปยศของตระกูลวานมาโดยตลอด ถึงกับมองยอดอัจฉริยะรุ่นเยาว์เป็นความอัปยศ ผู้ที่ไม่รู้ อาจคิดว่าตระกูลว่านของพวกเขานั้นเป็นตระกูลอันดับหนึ่งในโลก บางที่ตระกูลวานอาจไม่รู้ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเด็กหญิงคนนี้ยังมีข่าวลืออีกว่าซึ่งก็คือบิดาของเด็กหญิงคนนี้อีฟนเมื่อ6 ปีก่อนได้พบกับเทพธิดาองค์นั้นหากเป็นเช่นนั้นจริงข้าเกรงว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เจ้ากำลังตามหา เขาใช่หรือไม่ใช่ เห็นแล้วก็จะรู้เอง เตรียมรถม้าเราจะไปตระกูลว่าน เจ้าจะไปตระกูลวานจริงๆหรือ ข้าตามหาเทพเจ้ามาหลายปีแล้วข้าไม่อยากพลาดความเป็นไปได้ใด หยุ่นเป็นแม่ของพังกุย เลือดข้นกว่าน้ำเพื่อทวงคืนสิทธิการดูแลลูกสาวของตัวเองเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว สายเลือดเข้มข้นกว่าน้ำมันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่ดูเจ้าสิ การกระทำในอดีตของเจ้ากับการพูดเช่นนี้ เจ้าไม่คิดว่ามันน่าขันหรือ ข้าเข้าใจความหมายของเจ้าแล้ว เจ้าต้องการผลประโยชน์ ข้าให้ได้ การ์ดใบนี้มี5 ล้าน เป็นค่าชดเชยสำหรับหลายปีที่เจ้าเลี้ยงดูปานกุยเพียงลำพัง พอไหม เป็นเวลา6 ปี คุณไม่เคยกลับบ้านเลยแม้แต่ครั้งเดียว หลายครั้งที่ฉันบอกว่าจะพาลูกสาวของเราไปหาคุณ คุณก็ใช้ข้ออ้างต่างๆนานาเพื่อปฏิเสธ ในฐานะพ่อของเธอ เดิมที่ฉันต้องการที่จะต่อสู้เพื่อเธอ เป็นเพราะเธอสมควรได้รับความรักจากแม่ เป็นไปได้ไหมว่า เธอคิดว่า5 ล้านนี้ไม่พอเหรอ เยฟนเจ้าก็เป็นแค่คนไร้ประโยชน์5 ล้านนี้สำหรับเจ้าก็น่าจะเยอะพอสมควรแล้วใช่ไหม แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว ว่านายหยุน คุณไม่สมควรที่จะเป็นแม่ของพังกุ้ย และยิ่งไม่มีสิทธิ์ที่จะให้เธออยู่ข้างกายคุณ บังอาจชะตากรรมของยอดอัจฉริยะรุ่นเยาว์ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะตัดสินใจได้ เจ้าต่างหากที่ไม่คู่ควร เจ้าออกจากตระกูลว่านของเราไปแล้ว เจ้าก็เป็นแค่คนไร้ประโยชน์ คนไร้ค่า จะมีใครแต่งงานกับเจ้าอีก เจ้ากำลังบอกว่า เจ้าต้องการให้ปานกุยที่จะอยู่ไปตลอดชีวิตกำพร้าแม่ไปตลอดชีวิตหรือ ๆ ใครบอกว่าไม่มีใครเต็มใจเป็น แม่ของพังกุ้ย นี่ไม่ใช่ของตระกูลหยุนหรอกหรือคุณหนูใหญ่หยุนเยาว์ตระกูลหยุนเป็นดินในสีตระกูลใหญ่มีสถานะโดดเด่นเหนือกว่าตระกูลอื่นใดจะเทียบได้บุคคลผู้โดดเด่นเช่นนี้ก็ตกใจกับการปรากฏตัวของทำเนียบสวนด้วยหรือก็ตกใจด้วยหรือ เป็นพี่สาวคนสวย เสี่ยวพังกุ้ย เราได้พบกันอีกครั้ง ยี่เฟิง เป็นท่านจริง ๆด้วย คุณมาที่นี่ทำไม ทำไม ท่านถึงไม่อยากเจอข้าขนาดนี้ ตลอดหลายปีมานี้ ท่านไม่เคยเลยสักครั้งที่จะมาหาข้า มีแต่ข้าที่ตามหาท่านมาตลอด แทบจะเดินทางทั่วทั้งแดนมังกร The film was translated and narrated by M Media. คุณหนูหยุนเข้ามาที่นี่เพื่อช่องพิธีจัดอันดับด้วยหรือข้าคือเซลันซันคุณชายเราแห่งตระกูลเซซันจริง ตระกูลเซินอะไรกัน ไม่เคยได้ยินชื่อ คำพูดของคุณหนูหยุนเมื่อครู่นี้ หมายความว่าอย่างไร เมื่อครูท่านเพิ่งพูดว่าไม่มีใครเต็มใจเป็นแม่ของพังกุ้ย แม่หรือ ตอนนี้ข้ากำลังบอกท่านอย่างชัดเจนว่าข้าเต็มใจ
เป็นไปได้ไหมว่าคนผู้นี้ผู้สมศักดิ์คุณหนูหยุนได้หลงรักคนป่วยคนนั้นนี่เป็นไปได้อย่างไรคุณหนูหยุนจะหลงรักเจ้าตัวน้อยคนนั้นได้อย่างไรนางต้องมาที่นี่เพื่อยอดอัจฉริยะรุ่นยาผู้นี้เมื่อครูจะไม่เห็นหรือว่าบุตรีท่านแม่ทัพหยุนและคุณหนูหยุนทักทายกัน คุณหนูหยุน เจ้าคงล้อเล่นใช่ไหม ข้าดูเหมือนกำลังล้อเล่นหรือ ดูเหมือนว่า คุณหนูหยุนในวันนี้ มีเจตนาร้าย ท่านกับยี่เฟิงหย่ากันแล้ว ยิ่งกว่านั้นตั้งแต่พังกุ้ยเกิดมาท่านไม่เคยดูแลนางเลยแม้แต่วันเดียว ท่านยังส่งคนไปทำร้ายนางด้วยซ้ำสตรีที่ไร้กาจเช่นท่าน ไม่เหมาะสมที่จะเป็นแม่ ไม่แปลกใจเลยที่เมื่อก่อนหน้านี้ เจ้าถึงมั่นใจนะ ดังนั้นเจ้าจึงใช้ลูกสาวของเจ้าเป็นเครื่องต่อรอง เพื่อเข้าพัวพันกับตระกูลหยุนมหาอำนาจนี้ คุณหนูหยุน เจ้าเต็มใจที่จะทำถึงขนาดนี้จริงๆ เพียงเพื่อยอดอัจฉริยะรุ่นเยาว์เจ้าถึงกับไม่คำนึงถึงความสุขในอนาคตของเจ้าเอง คุณหนูว่านท่านเข้าใจผิดแล้ว วันนี้ข้ามาที่นี่เพื่อคุณยี่ เพราะเขาคือคู่มั่นของข้า อะไรนะ คู่มัน เขา อีเฟิง คุณหนูหยุนเจ้าไม่ได้เข้าใจผิดใช่ไหมเขาเป็นแค่ลูกเคยไร้ประโยชน์ของตระกูลมานไม่เพียงแต่ไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยเขายังป่วยนะไอ้ข้าพิการครึ่งซีกนั้นที่ใกล้จะลงนมแล้วเขาจะเป็นผู้มั่นของเจ้าได้อย่างไร ถูกต้อง เขามีลูกด้วยซ้ำเธอจะไปชอบเขาได้ยังไง หุบปาก สถานะของเขา เจ้าไม่มีคุณสมบัติที่จะแสดงความคิดเห็นได้ เจ้า คุณหนูหยุน หากจุดประสงค์ของเจ้าในวันนี้ คือเพื่อเจ้าคนที่โลกคนนี้ เจ้าพาเขาไปได้เลย แต่ปานกุ้ยเป็นลูกสาวของข้า และนางต้องอยู่ที่นี่ ข้าไม่ต้องการข้าอยากอยู่กับพ่อ ถ้าพังกุ้ยไม่เต็มใจที่จะตามคุณไป ก็ไม่มีใครบังคับเธอได้ คุณหนูหยุน เจ้าจะยอมเพื่อเจ้าคนที่โลกคนนี้ต่อต้านข้าจริง ๆ หรือ ว่านายหยุน รู้จักสถานะของเจ้าเสียบ้าง แม้ว่าเจ้าจะขึ้นสู่ทำเนียบสวนแล้ว แต่เจ้าก็เป็นเพียงอันดับล่างสุด ส่วนตระกูลหยุนของข้าเรามีผู้เชี่ยวชาญไร้เทียมทานที่ติดอันดับ1 ใน 10ของทำเนียบสวน การต่อต้านพวกเราเจ้ายังไม่มีคุณสมบัติเพียงพอ เจ้า ท่านเจ้าสำนักมาแล้ว ท่านเจ้าสำนักมาถึงแล้วในที่สุด เย่เฟิงเส้นทางของเจ้ามาถึงจุดจบแล้วเดิมทีข้าต้องการจัดการกับเจ้าด้วยตัวเองแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะดีกว่าที่จะมอบเจ้าให้เจ้าวิหารลงชิงตัดสินเพียงแต่ชะตากรรมของเจ้าจะเลวร้ายยิ่งกว่าเดิม ถ้าอย่างนั้นข้าก็อยากจะเห็น ว่านางหลงชิง จะตัดสินข้าอย่างไร มาดูกันว่าเจ้าจะดูรันไปได้นานแค่ไหน อีเฟิง ถึงตอนนี้แล้วเจ้ายังไม่ยอมรับผิดอีกหรือ ข้าไม่ใช่คนที่ผิด ทำไมข้าต้องยอมรับผิดด้วย เจ้ามันไร้ทางเยียวยาจริง ๆ เจ้ากำลังหาที่ตายเอง อย่าล่าพังกุยลงไปด้วย เจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องนั้น เมื่อมีข้าอยู่ที่นี่ ไม่มีใครแต่ต้องฟังกุยได้ ท่านอาจารย์เราควรจะยังคงเพิกเฉยเข้าไปก่อนเกรงว่าเราจะถูกผูกพัน เรื่องทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของเจ้าเอง ตัวเองเป็นคนก่อเอง พังกุ้ยข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องเจ้า จำไว้ว่าให้ตีตัวออกห่างจากพอที่น่ารักของเจ้าคนนี้ และกู้ชื่อเสียงของเจ้าคืนมา พี่สาวหลงชิงจะไม่ทำร้ายพวกเรา ข้ามาเจ้าวิหาร เสินชิงเทียน งานที่ฉันมอบหมายให้แก เป็นยังไงบ้าง รายงานเจ้าวิหารผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านได้จัดการเตรียมการอย่างเหมาะสมแล้วอย่างไรก็ตามเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันบางอย่างขึ้นในระหว่างกระบวนการ มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันอะไร เจ้าวิหารมีคนกล้าที่จะไม่สนใจอำนาจของวิหารเทของเราอำนาจและกล้าเปิดเผยรายชื่อสวรรค์โดยไม่ได้รับอนุญาต ใครมันกล้าขนาดนั้น ไม่แปลกใจเลยที่ท่านอาจารย์โกรธจัด ที่แท้ก็มีคนมาสร้างปัญหาที่นี่ เขาเองเมื่อครู่เขายังอยู่ที่นี่แอบอ้างเป็นอดีตเจ้าหัวเทพแล้วเขาก็ยังอยู่ที่นี่ล็อกลงในช่องข้าขอวิงวอนแทนลงชิงลงโทษแต่หมอนี่ งั้น แกวางแผนจะทำอะไร ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านเชื่อว่าเขาควรถูกจับกุมและโยนเข้าไปในคุกมรณะของวิหารเทพเพื่อบังคับให้สารภาพด้วยการทรมาน18 แบบ ไร้สาระ ข้าคิดว่าคนที่ควรถูกโยนเข้าไปในคุกมรณะคือเจ้า ท่านลงชิงเกิดอะไรขึ้นเจ้าวิหารผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านจัดการเรื่องนี้ได้ไม่สมบูรณ์แบบมันเป็นเพียงอาชญากรรมที่ต้องโทษประหารชีวิตข้าขออภัยโทษจากเจ้าวิหาร เจ้ามีความผิดถึงตาย
แต่ความผิดของเจ้า ไม่ใช่เรื่องที่ข้าจะตัดสิน ใส่หัวไป ท่านอะไรกันแน่ที่กำลังเกิดขึ้นไร้ชื่อสวรรค์ทุกจักรตามโดยอดีตเทพเจ้าเจ้าวิหารหลงชิงทนุถนอมมาโดยตลอดราวกับสมบัติล้ำค่าคนอื่นจะมาทำให้แปดเปื้อนได้อย่างไรเดี๋ยวไรก็ตามแม้แต่ข้าก็ยังต้องทนทุกข์กับการลงโทษเช่นนี้อีฟนเขาจะต้องไม่พ้นความผิดอย่างแน่นอนเขาจะต้องตายอย่างแน่นอนยอดเยี่ยมมากท่านอาจารย์โชคดีที่เราได้ตัดขาดความสัมพันธ์กับไอ้คนป่วยนั้นแล้วแม้แต่ผู้อาวุโสสันเขายังหนีไม่พ้นความโกรธของแทลงชิงส่วนพวกเราข้าเกรงว่าเราจะถูกพัวพันหนักยิ่งกว่าเดิม การหย่ากับเขา เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดเท่าที่ข้าเคยทำมา พี่สาวลงชิงกอดข้าหน่อย อีพังกุยจะต้องไม่หยาบคายนะ ท่านเจ้าสำนักหลงชิง ไม่ใช่คนที่เจ้าจะล่วงเกินได้ สิทธิ์น้อง ช่วงนี้เจ้าสบายดีหรือไม่ แน่นอน มันฝรั่งน้อยเป็นเด็กดีมาก สิทธิ์น้องหญิง ท่านอาจารย์คุณโนพังคุยแท้จริงแล้วเป็นศิษย์น้องของเจ้าวิหารลงชิงนี่ไม่ได้หมายความว่าอาจารย์ของนางคือเจ้าวิหารแห่งวิหารเทพเจ้าวิหารหรือ ไม่แปลกใจเลยที่พังกุย เป็นยอดอัจฉริยะรุ่นเยาว์ที่แท้เธอก็ได้รับการสอนจากท่านผู้สูงศักดิ์ผู้นั้น ลูกสาวจริง ๆ ด้วย นี่คือสำหรับตระกูลหวานของเรา พรอันยิ่งใหญ่ ท่านแม่ ท่านกำลังจะบอกว่าพานกุยกับท่านผู้สูงศักดิ์ผู้นั้น มีความสัมพันธ์แบบอาจารย์ลูกศิษย์หรือ เช่นนั้นตระกูลหวานของเราจะรุ่งเรืองขึ้นอย่างมาก เราอาจจะถึงขั้นไปถึงจุดสูงสุดที่ไม่เคยมีมาก่อน เดี๋ยวไรก็ตามเขากำหนดเบื้องต้นคือการกำจัดไอ้สารเลวอีฝนนั้นเขาจะขัดขวางเจ้าเท่านั้นและขัดขวางการพัฒนาของตระกูลหวาน แต่ถึงอย่างไรเขาก็เป็นพ่อแท้ๆของพังกุย ด้วยสถานะนี้ ท่านเจ้าสำนักหลงชิงอาจจะไม่ทำอะไรเขา ลูกสาวของข้าเราทำแบบนี้ได้ ท่านเจ้าสำนักหลงชิงเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านมาเยือนว่านหยุนขออภัยที่ไม่ได้ออกมาต้อนรับท่านโปรดอย่าถือสาเจ้าคือเทพสงครามหญิงแห่งตระกูลหวานอว่านหยุน แม่แท้ๆของพานกุยหรือ ถูกต้องเลย ท่านเจ้าสำนักหลงชิงท่านรู้จักข้าด้วยหรือ นี่เป็นเกียรติของข้า ถ้าไม่ใช่เพราะสิทธิน้องของข้าที่คิดถึงเจ้าเสมอ ข้าคงไม่รู้ ว่าเจ้าคือ แม่ของนางที่ไม่ได้เจอมา6 ปี ท่านเจ้าสำนักหลงชิง ท่านไม่ทราบเลยว่า ไม่ใช่ว่าข้าว่านหยุนไม่อยากพบพังกุย แต่เป็นเพราะตลอด6 ปีที่ผ่านมา พ่อของเธอคอย ขัดขวางไม่ให้ข้าได้พบลูกสาว พ่อของพานกุย ขัดขวางไม่ให้เจ้าพบหรือ ถูกต้อง พ่อของพังกุย เป็นแค่คนเลวทรามและยังอาย ไม่เพียงแต่เขาจะแอบสมคบคิดกับคุณหนูใหญ่ตระกูลหยุน เขายังตั้งใจจะขายลูกสาวของข้าให้กับตระกูลหยุน พี่สาวลงชิงนางพูดเลวไหล ดูสิ แม้แต่พังกุยก็ถูกเขาล่างสมองไปแล้ว เธอมีความคิดเห็นที่รุนแรงต่อข้าผู้เป็นแม่แท้ๆของเธอ ดังนั้นข้าจึงมีคำขอที่อาจจะดูอุกอาจข้าหวังว่าท่านจะก้าวออกมา และช่วยข้าทวงคืนสิทธิในการดูแลลูกสาวของข้าเจ้าต้องการที่จะทวงคืนสิทธิในการดูแลพานกุยหรือ เช่นนั้นเราคงต้องดูความเห็นของท่านอาจารย์ของข้าเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ ไม่น่าจะรบกวนท่านผู้ยิ่งใหญ่ผู้นั้นได้ใช่ไหมสิทธิหลงชิงของท่านข้าละว่าท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ ลุกขึ้น นี่ไอ้คนป่วยคนนี้เป็นอาจารย์ของเจ้าวิหารลงชิงจริงๆหรืออาจารย์นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นผู้ที่อยู่ในอันดับหนึ่งในรายชื่อสวรรค์จริงๆอดีตเจ้าวิหารแห่งวิหารเทพหรือเป็นไปได้อย่างไร ไอ้ขี้โลกหรือ ท่านอาจารย์ของข้าเพื่อปกป้องอาณาจักรมังกรได้ทุ่มเทพลากกำลังทั้งหมดในการต่อสู้กับผู้สูงสุดแห่ง3 อาณาเขตจึงสามารถปกป้องมุมหนึ่งของโลกมนุษย์นี้ไว้ได้ความสำเร็จเช่นนี้ใครจะเทียบได้เจ้ามีสิทธิ์อะไร มาวิจารณ์ที่นี่บังอาจนัก เข้าใจผิด พวกเราไม่รู้จริงๆว่าเขาคืออาจารย์ของท่าน ข้าบ The อกท่าน film แล้ว was translated พ่อของข้าคืออั and นดับหนึ่งในทำเนียบ narrated สวรร by ค์ M. พวก Media. เขาไม่เชื่อ เด็กๆเขาแค่เราเล่นกันท่านอาจจะซื้อขนมให้เจ้าเป็นไงบ้าง อีเฟิงข้าไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าจะซ่อนตัวได้ลึกขนาดนี้ ข้าซ่อนตัวอยู่หรือ ตั้งแต่ข้าก้าวเข้ามาในประตู พวกเจ้าเคย มองข้าอย่างแท้จริงเมื่อไหร่ พวกเจ้าแต่ละคนทำตัวสำคัญ คิดว่าตัวเองเหนือกว่า และดังนั้นจึงสามารถเหยียบย่ำและดูหมิ่นผู้อื่นได้ตามใจชอบหรือ ฉัน ตอนนี้ เจ้ายังคิดว่าข้าไม่มีคุณสมบัติ ที่จะเลี้ยงดูมันฝรั่งน้อยหรือ ใช่ต่อ ท่านคือพ่อของพานกุย หยุนของเรา คือแม่ของพานกุย พวกท่าน2 คนร่วมกันจะเลี้ยงดูพานกุย เพื่อให้มันฝรั่งน้อย มีครอบครัวที่สมบูรณ์ ข้าก็อยากจะให้พังกุย มีบ้านที่สมบูรณ์
แล้วแบบนี้ไม่ดีหรือ นี่ไม่ใช่ วิธีแก้ความเข้าใจผิดหรือ แต่ตอนนี้ข้าเห็นชัดเจนแล้วท่าแท้ของเจ้า เจ้า ไม่สามารถให้ความรักของแม่แก่มันฝรั่งน้อยได้เลย อีเฟิง อย่าทำเกินไปหน่อยเลย ข้าทำเกินไปหรือเปล่า ข้าแค่ทำตามที่เจ้าต้องการ เจ้ายังยืนกรานที่จะทำเรื่องที่เด็ดขาดถึงเพียงนี้อีกหรือ ข้าได้ก้มหัวยอมรับผิดต่อเจ้าแล้ว เจ้ายังต้องการอะไรอีก เจ้าก้มหัวให้สิ่งที่เรียกว่าอำนาจสถานะ และตัวตน ถ้าวันนี้ มันฝรั่งน้อยไม่ใช่ จอมราชันรุ่นเยาว์และข้าไม่ใช่ อดีตเจ้าวิหารแห่งวิหารเทพ เจ้าจะเปลี่ยนใจหรือไม่ ท่านอยากให้พานกุยต้องเสียแม่ไปตั้งแต่อายุยังน้อยหรือ เรื่องนี้ ไม่เกี่ยวกับเจ้า ข้าจะดูแล ลูกสาวของคู่มั่นข้าเอง เสี่ยวพังกุ้ย เจ้าเต็มใจหรือไม่ที่จะกลับบ้านกับข้า ที่สาวคนสวยเป็นคนดีท่านแม่ไม่ดีกับมันฝรั่งน้อยนางก็ไม่ดีกับพ่อด้วย ยุนเหยาหยุดเสแสร้งตรงนี้ได้แล้ว ข้าเป็นแม่แท้ๆของเธอ เจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะดูแลเธอเลย อย่าลืมนะ เจ้าเป็นคนผลักไสพวกเขาไปเอง แล้วไงถ้าข้าทำเจ้าก็เป็นแค่คุณหนูที่อาศัย บารมีของตระกูลหยุนมาวางอำนาจที่นี่ ก็เท่านั้นแหละ นอกจากภูมิหลังตระกูลของเจ้าแล้ว เจ้าไม่มีค่าพอที่จะมาเทียบกับข้าด้วยซ้ำ ข้าเทียบเจ้าไม่ได้หรือ แน่นอน ข้าบำเพ็ญเพียรอย่างหนักมานานกว่า 20 ปี จนได้เป็นเทพสงครามแห่งยุคของข้า ยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้ข้าได้สังหารด้วยตัวเองแล้ว พญายมแห่งแดนเหนือ และได้รับเลือกเป็นพิเศษให้เข้าสู่ทำเนียบสวรรค์ ข้าคือสิ่งมีชีวิตที่เจ้าแทบจะเข้าไม่ถึง เจ้าคิดว่าตัวเองสำคัญเกินไปแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะสิทธิ์น้องพานกุย ยื่นมือเข้าช่วย แค่เจ้าคนเดียว มีสิทธิ์ที่จะยืนอยู่ที่นี่ด้วยซ้ำหรือ เจ้าสำนักหลงซิง ท่านกำลังจะบอกว่า ความดีความชอบทั้งหมดของข้าล้วนมาจากปานกุยหรือว่านหยุน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้ามีในวันนี้ล้วนเป็นเพราะพานกุยและอาจารย์ของข้าเป็นไปไม่ได้พญายมแห่งแดนเหนือถูกสังหารด้วยมือของข้าเองแม้ว่าท่านจะสูงส่งเพียงใดในฐานะเจ้าสำนักแห่งวิหารเทพท่านก็ไม่สามารถเพียงแค่ประโยคเดียวลบล้างความสำเร็จของข้าได้ใช่หรือไม่พญายมแห่งแดนเหนือในฐานะ1 ใน 13ราชาแห่งแดนเหนือแม้จะน่ารังเกียจแต่การบ่มเพาะของเขาก็เป็นระดับปรมาจารย์การบ่มเพาะของเขาสามารถเทียบเท่ากับผู้เชี่ยวชาญอันดับที่70บนทำเนียบสวรรค์จะมีอะไรมาต่อต้านได้ฉัน ข้ารู้แล้วหากว่าในายยุนสามารถเอาชนะราชายุมโลกแห่งแดนเหนือได้จริงๆเขาคงไม่ทุกเขาวางยาในตอนนั้นดังนั้นเขาจึงแค่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์หรือพูดอีกในหนึ่งคือขโมยความสำเร็จของลูกสาวตัวเองน้องจะรักยังอายได้ถึงเพียงนี้ได้อย่างไร ไม่ใช่แบบนั้น ถ้าไม่ใช่เพราะเห็นแก่สิทธิ์น้อง ด้วยความสามารถของเจ้า เจ้าไม่มีคุณสมบัติแม้แต่จะเข้าทำเนียบสวรรค์แม้จะเป็นเพียงอันดับสุดท้ายก็ตาม ในเมื่อมาถึงขั้นนี้แล้ว ก็ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้ว มันฝรั่งน้อย ไปกันเถอะ นี่คือสิ่งที่เจ้าใฝ่หาหรือ ดูแลตัวเองให้ดี รีบกลับไปรับโทษของเจ้า เป็นไปได้ไหมว่าข้าทำผิดพลาดไปจริง ท่านอาจารย์เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับคุณแค่เลือกในสิ่งที่คนปกติทั่วไปจะเลือกทำก็แค่ว่าอีฟันคนนั้นที่ป่วยกระสอบกระแสะอาศัยแทนลงชิงดูหลังถึงได้กล้ามาข่มเหงคนอยู่ที่นี่ ๆ เจ้าต้องไม่หยาบคายท้ายที่สุดแล้วเขาก็คือปรมาจารย์ท่านนั้น ว่านายุนเจ้าไม่จำเป็นต้องดูถูกตัวเอง ไม่ว่าจะพูดอะไร เจ้าก็คือเทพสงครามยิงแห่งอาณาจักรมังกร The บุค film คล was สำคัญในสนามรบ translated and เมื่อครูท่านบอก narrated เขาว่า by M Media. เจ้าฮอเทพคนนั้นพิการไปแล้ว พิการ ย้อนกลับไปตอนนั้นผู้เชี่ยวชาญสูงสุดแห่ง3 อาณาเขตบุกการแลกมาซึ่งชีวิตของพวกเขาบาดเจ็บสาหัสเจ้าฮอเทพคนก่อนหากเขาไม่พิการทำไมเขาถึงต้องเกษียณเร็วนะ แต่แม่เขาจะเป็นอดีตเทพเจ้า แล้วอย่างไร มันก็แค่เรื่องในอดีต ตอนนี้เขา ก็แค่ป่วยเรื้อรัง เป็นแค่คนขี้โรคคนหนึ่งเขาก็แค่มีคนหนุนหลังเท่านั้นเอง แม้ว่าเมื่อก่อนเขาจะเคยโดดเด่นทิ้งได้ตอนนี้เขาก็เป็นเทียนก็ผู้ที่พึ่งพากำลังภายนอกและแทบจะเอาชีวิตไม่รอดก็แค่สายเลือดคนหนึ่งสันนิษฐานว่าเทลงชิงเป็นเพียงแค่การกระทำจากมิตรภาพกับเขาเพื่อช่วยเยฟเฟอร์นั่นเป็นเหตุผลที่เขาแย่งชิงสิทธิ์ในการขึ้นทำเนียบสวนของเจ้าไป ข้าเกือบจะหลงกลเขาอีกครั้งแล้ว น่าเสียดายจริง ๆ เดิมทีนี่เป็นของงานเลี้ยงเสนอชื่อหยุนของเรา ถูกไอ้ขี้โรคคนนี้ทำลาย พังทลาย ยุนในอีกไม่กี่วันจะเป็นการจัดงานทุกๆ6 ปีการประลองยุทธเมื่อถึงตอนนั้นไม่เพียงแต่ปรมาจารย์ต่างๆของอาณาจักรมังกรจะมารวมตัวกันแต่แม้กระทั่งผู้ทรงพลังบนทำเนียบสวนก็จะมาร่วมด้วยและเมื่อถึงตอนนั้นมันจะเป็นของเจ้าเวลาที่จะสร้างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เพราะการประลองยุทธมีกฎที่ไม่ได้เขียนไว้เสมอมาด้วยการท้าทายยอดฝีมือบนทำเนียบสวนก็สามารถเข้าสู่ทำเนียบสวนในเช่นกัน แต่
การเข้าร่วมการประลองยุทธไม่จำเป็นต้องเข้าสู่ทำเนียบสวรรค์ก่อนหรือ ดูสถานะของท่านการหาที่ให้เจ้า ไม่ใช่เรื่องยาก ท่านเทพเสริญท่านใจดีกับยุนของเราจริงๆ ดีมากเลย เมื่อพิจารณาจากความสัมพันธ์ระหว่างยุนกับข้าไม่จำเป็นต้องเกรงใจอย่าได้เข้าตามการแต่งงานของยุนกับข้า หลังจากการประลองยุทธสิ้นสุดลงข้าจะแต่งงานกับเจ้า ข้าไม่คิดเลยว่า อดีตเทพเจ้าผู้โด่งดังแห่งตำหนักเทพ จะยอมลดตัวลงให้ตระกูลว่าน ก็แค่ตำแหน่งที่ว่างเปล่า นอกจากนี้ตอนนี้ข้าแค่อยากจะอยู่เคียงข้างมันฝรั่งน้อยในขณะที่นางเติบโต เป็นไปได้หรือไม่ว่ามันเป็นอย่างที่ข่าวลือว่าไว้จริงๆ ว่าพลังบำเพ็ญของเจ้าถูกผนึกโดยชีวิตของ3 จอมราชัน อะไรทำนองนั้น ท่านพ่อพี่สาวคนสวยท่านคือของมันฝรั่งน้อย แม่ไม่หรือ เด็กๆไม่ควรพูดจาเหลวไหล ข้าคิดว่าเสี่ยวพังกุ้ยพูดถูกทุกอย่าง อี้เฟิง เจ้าวางแผนจะแต่งงานกับข้าเมื่อไหร่ คุณหนูหยุน การมั่นของเราเป็นเพียงข้อตกลงด้วยวาจาระหว่างผู้ใหญ่ของเราเท่านั้น นอกจากนี้ข้าก็มีมันฝรั่งน้อยอยู่แล้ว แล้วไง ข้าไม่ถือสา พังกุ้ย เจ้าอยากให้พี่สาวอวินเหยามาเป็นแม่ใหม่ของเจ้าไหม ใช่ข้าชอบพี่สาวหยุนเหยาท่านพ่อข้าอยากให้พี่สาวหยุนเหยามาเป็นแม่ใหม่ของข้า คุณหนูหยุน ตอนนี้ข้าเป็นแค่คนธรรมดาที่ไม่มีการบ่มเพาะทำไมเจ้าถึงอยากแต่งงานกับข้า การชอบใครสักคนจำเป็นต้องมีเหตุผลด้วยหรือ ไม่จำเป็นต้องมีหรือ จำเป็นด้วยหรือ ตั้งแต่เจ้าหายตัวไปข้าก็ออกตามหาเจ้ามาตลอด เป็นไปได้หรือไม่ว่า เจ้ายังมองไม่เห็นความรู้สึกของข้าที่มีต่อเจ้า ข้าจะรอจนกว่าเจ้าจะคิดทบทวนแล้วค่อยมาหาข้าอย่าลืมติดต่อข้าด้วยนะ ท่านอาจารย์ เหตุผลที่คุณหนูหยุนตามหาท่านมาตลอด อาจเป็นเพราะตระกูลหยุนเพิ่งเกิดเรื่องใหญ่ เหตุการณ์อะไร อีกไม่กี่วันจะเป็นการประลองยุทธปรมาจารย์อาวุโสของตระกูลหยุนใกล้จะถึงวาระสุดท้ายแล้วอำนาจใหญ่ทั้งหมดในสร้างจริงกำลังโลภสถานะของตระกูลหยุนต้องการผลักดันตระกูลหยุนออกจากอันดับตระกูลใหญ่ทั้ง4การกระทำของคุณหนูหยุนน่าจะเป็นความพยายามที่จะใช้อิทธิพลของท่านเพื่อยับยั้งพวกคนชั่วเล็กๆน้อยๆ ยับยั้งพวกคนผ่าน The film was translated and ท่านต้องการให้ข้าปฏิเสธนางหรือไม่ ทำไมเจ้าถึงปฏิเสธนาง บอกนางให้ข้าทีว่าข้าจะพิจารณา อะไรนะ ท่านจะยอมรับนางหรือ นางช่วย มันฝรั่งน้อยกับข้าครั้งหนึ่ง ดังนั้นข้าจะช่วยนางครั้งหนึ่ง มีอะไรผิดหรือ เยี่ยมไปเลย มันฝรั่งน้อยมีแม่ใหม่แล้ว เจ้าสำนักนี่คือรายชื่อผู้เข้าร่วมการประลองยุทธ ว่านหยุน ท่านต้องการช่วยนางสมัครคุณสมบัติการเข้าร่วมหรือ ท่านเจ้าสำนักเรื่องนี้ข้าไม่รู้เรื่องเลย ต้องเป็นหลานชายของข้าแน่ๆสุดหลานซานที่แอบใส่เข้ามา ดูเหมือนว่าว่านหยุนผู้นี้ยังไม่ยอมแพ้ที่จะพิสูจน์ตัวเอง เจ้าสำนักข้าจะยกเลิกคุณสมบัติการเข้าร่วมของนางทันที ไม่จำเป็นเพิ่มชื่อนางลงในรายชื่อ ว่านวินไม่ได้อยากท่านผู้นั้นแล้วหรือ นั่นแหละคือเหตุผลที่ควรเพิ่มชื่อนาง นี่เป็นโอกาสที่ดี ที่จะให้นางได้เห็น ว่านางไร้ประโยชน์เพียงใด หลังจากที่จากท่านอาจารย์ไป ท่านเรียบร้อยแล้วตอนนี้เจ้าสามารถเข้าร่วมการประลองยุทธได้แล้วว่ากันว่าบัตรเชิญนี้ถูกออกให้เจ้าด้วยตัวเองโดยท่านลงชิง ดูเหมือนท่านหลอดเซินไม่ได้โกหกพวกเรา ท่านหลอดหลงชิง ไม่ได้ตำหนิท่านนางยังคงยอมรับท่าน ดูเหมือนเรื่องนาเลเสนอชื่อเป็นเพียงการรักษาหน้าให้คุณโนพังคุยถ้าลงชิงทันได้เลือกที่จะช่วยอีเฟิงที่ป่วยกระสอบกระแสคุณนันพูด พลังภายนอกก็เป็นเพียงพลังภายนอกเท่านั้น มีเพียงเมื่อตนเองแข็งแกร่งจึงจะแข็งแกร่งอย่างแท้จริง ข้าจะพิสูจน์ให้โลกภายนอกเห็นว่า การเลือกของข้าไม่ได้ผิด อี้เฟิง วันนี้ข้าจะพาเจ้ากลับบ้านไปพบพ่อของข้า เขามักจะพูดถึงเจ้าเสมอ นี่ไม่ใช่คุณหนูใหญ่ตระกูลอวินหรอกหรืออะไรนะในที่สุดเจ้าก็ตัดสินใจกลับมาแล้วหรือ หยุนหยางคุณชายแห่งตระกูลหยุน เรื่องของข้าไม่ใช่เรื่องของเจ้า ข้าก็แค่เป็นของเจ้าไม่ใช่หรือไงน้องสาวที่รักข้าได้ยินมาว่าตลอดหลายปีมานี้เจ้ากำลังตามหาคู่มันของเจ้าจะเข้าแล้วหรือยังเจ้าคงเป็นอีเฟิงสินะคู่มันในนามของน้องสาวข้าคู่มัน ถ้าไม่มีอะไรไม่คาดฝันเกิดขึ้น น่าจะเป็นข้า ข้าได้ยินมาว่าเมื่อ10 ปีก่อนเจ้าไปร่วมทัพที่ดินแดนเหนือข้าคิดว่าเจ้าตายไปแล้วสิ
ใครจะไปคิดว่าเจ้าจะลาออกกลางคันแล้วหนี่ไปอยู่ตระกูลหวานเป็นลูกเขยแต่งเขา พ่อของข้าไม่เป็นเช่นนั้น แล้วยังพาตัวถูกเน็ตเล็กกลับมาดูอีกหรืออีฝนเจ้าช่างไร้ยางอายจริงๆตอนนี้เจ้ายังแลครอบครัวมาที่ตระกูลอวินของเราคือมาขอเรากิน อวินหยาง ระวังคำพูดของเจ้าด้วย อวินเยาเจ้าหิวถึงขนาดนั้นเลยหรือของที่ไม่มีใครต้องการไอ้ลูกน้าวสมรสแบบนี้เจ้ายังกล้าคิดลงอีกหรือ เจ้า เจ้าอย่าได้กล้าแกล้งคันแม่ยุนเยา อะไรนะเจ้าเด็กน้อยอยากจะอวดดีหรือเจ้าเชื่อหรือไม่ว่าข้าสามารถโยนพวกเจ้าออกไปได้เดี๋ยวนี้เลย เจ้าไม่กล้าหรอก นี่คือตระกูลอวินและข้าคือคุณชายใหญ่ตระกูลอวินถ้าข้าอยากจะโยนพวกเขาออกไปไม่มีใครหยุดข้าได้ อย่าขยับอย่าแต่ต้องพวกเขา เป็นไปได้อย่างไร ข้าบอกเจ้าแล้ว อย่าแต่ต้องพวกเขา จะไปสนใจทำไม เจ้ากล้าปล่อยให้เจ้าเด็กน้อยนี้ทำร้ายข้าองครักษ์จัดการพวกมันให้ข้า อวินหยาง เจ้ายังก่อเรื่องไม่พออีกหรือ ชัดเจนว่าเจ้าแค่กำลังหาเรื่อง อวินเยาเจ้ากำลังปกป้องคนนอกสองคนนี้หรือ อีเฟิงคือคู่มั่นของข้า ลูกสาวของเขาก็เป็นลูกสาวของข้าโดยธรรมชาติ ถ้าเจ้ากล้าแต่ต้องนาง ก็เท่ากับเจ้ากำลังต่อต้านข้า อวินเยาเจ้ารู้หรือไม่ว่าการพาพวกเขากลับมาที่ตระกูลอวินหมายความว่าอย่างไรนี่ไม่ใช่แค่ทำลายชื่อเสียงของตระกูลอวินแต่ยังทำให้ตระกูลอวินกลายเป็นตัวตลกของทั่วทั้งซังจิง พ่อของข้าไหมทำให้คันแม่ยุนเยาอับอาย เขาเป็นคนอ่อนแอฮีโร่ผู้ชายที่กับผู้หญิงกินเป็นที่รู้กันทั่วเจ้าไม่อภัยบ้างหรือ หากเจ้ากล้าอีกครั้งพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับพ่อของข้าข้าจะตีเจ้า เจ้าปากดีนักนะข้าอยากจะดูว่าใครกันแน่ที่กล้ามาสร้างปัญหาในบ้านของข้า ยุนทิ้งหัวหน้าตระกูลอยู่ ท่านพ่อท่านต้องแก้แค้นให้ข้าใครกล้าทำร้ายลูกชายของข้า ท่านพ่อ ท่านเข้าใจผิดแล้ว อีเฟิงคือคู่มั่นของข้า นี่ คือลูกสาวของเขา เขาคืออีเฟิร์ม ถูกต้อง ก่อนหน้านี้ ท่านไม่ได้ พูดถึงเขาอยู่เสมอหรือ ตอนนี้ ข้าพาเขากลับมาแล้ว ดูสิ เราควรแต่งงานกันเมื่อไหร่ดี เลี้ยวไหลข้าไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานนี้ ท่านพ่อ ท่านล้อเล่นใช่ไหม ตอนนั้นท่านเป็นคนจัดการเรื่องการมั่นหมายนี้เองชัด ใช่ การแต่งงานนี้ข้าเป็นคนจัดการเองจริงๆ แต่ว่านั่นเป็นทีมแท้เพราะตกลงด้วยวาจาการมั่นหมายในวัยเด็กเขาอีเฟิร์มเป็นแค่คนที่น่ารักที่ไม่มีอะไร The Tell me, film is it was alright? Jin Kuk and Kap Chao? translated and Ying Kuai Nan? narrated by M เขายังเป็น Media. พ่อแม่ลูกเด็กหากเราจะพาพวกเขาเข้ามาในตระกูลยุนเราจะไม่ถูกตระกูลใหญ่ทั้งหมดในซันจิงหัวเราะเยาะจนตายหรือ ๆ ท่านพ่อ อีเฟิงมีความสามารถมาก เขาเป็นแค่ชายที่ถูกเล็งดูเท่านั้น เป็นไปได้ไหมว่าเขามีตัวตนอื่น แท้จริงแล้วเขาเป็นแค่ หยุดพูดข้าจะไม่ยอมรับเรื่องนี้ยิ่งกว่านั้นจดหมายมันจากตระกูลลี่มาถึงแล้วข้าต้องใจจะแต่งเจ้าให้กับประธานสงครามลีชิงเหอแห่งตระกูลลี่ หลี่ชิงเหอ ชายเจ้าชู้คนนั้นที่มีคนรักนับไม่ถ้วน เจ้าชู้บ้าอะไรท่านลี่ในฐานะพรสวรรค์หนุ่มที่โดดเด่นที่สุดของซังจิงการมีคนรักเพิ่มอีก2-3 คนที่ตรงไหนตระกูลลี่เป็นหัวหน้าของสี่ตระกูลใหญ่แห่งเมืองหลวงที่มีอำนาจมหาศาลเป็นรองคิงตำหนักเทพเท่านั้นประชันสงครามของพวกเขาลีชิงเหอความแข็งแกร่งของเขายิ่งไม่ควรมองข้ามตั้งแต่อายุยังน้อยเขาก็ติดอันดับ2ในทันเนฟสูงแล้วยกเป็นอดีตเทพเจ้าไม่มีใครเทียบได้การแต่งงานเข้าตระกูลลี่เป็นเกียรติของเจ้าแม้แต่ตระกูลยุนของเราก็จะได้รับเกียรตินั้นด้วย ท่านพ่อ แม้ว่าเขาจะโดดเด่นเพียงใด เขาก็เป็นแค่คนมีความสามารถแต่มีศีลธรรมที่เสื่อมทรามข้าไม่มีทางแต่งงานกับเขาเด็ดขาด เจ้าไม่มีสิทธิ์พูดในเรื่องนี้อีกไม่กี่วันจะมีการแข่งขันศิลปะการต่อสู้นี่คือโอกาสสุดท้ายของตระกูลยุนเราในวันนั้นเจ้าต้องแต่งงานกับท่านลี่หากเพราะเจ้าตระกูลลี่ของพวกเขาตั้งเป้าหมายโจมตีตระกูลยุนของเราทำให้ตระกูลยุนของเราตกจากสี่ตระกูลใหญ่ผลลัพธ์เช่นนั้นเจ้าไม่อาจรับผิดชอบได้ ไม่ต้องห่วง ในเมื่อข้าอยู่ที่นี่ตราบใดที่เจ้าไม่อยากแต่งงาน ไม่มีใครบังคับเจ้าได้ ท่านคุยก็จะปกป้องคันแม่ยุนเยา แค่พวกเจ้า2 คนคิดว่าจะสามารถเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของตระกูลยุนเราได้หรือ เจ้าคนเลวตัวใหญ่เจ้าอยากโดนตีอีกครั้งหรือ นี่คือตระกูลยุนเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้โอวที่นี่อีเฟินข้าแนะนำให้เจ้าอย่าเข้ามายุ่งเรื่องนี้
จงเชื่อฟังและถอนมันเสียโดยวิธีนี้จะเป็นผลดีต่อพวกเราทุกคน ถ้าข้าบอกว่าไม่ล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็อย่าโทษข้าที่ไม่ปราณีแม้ว่าตระกูลยุนจะอ่อนแอลงเมื่อเร็วๆนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ใครที่ไม่มีความสำคัญจะมาลบหลู่ได้ ท่านพ่อ อย่าหุนหันพลันแล่น อี้เฟิง ไม่ใช่คนที่ตระกูลอวินของเราจะหาเรื่องได้ ยุนเหยาเจ้าเข้าใจผิดแล้วตระกูลยุนของเราในฐานะหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่แห่งซังจิงยังจะกลัวคนป่วยคนนี้หรือแบบนี้ อวินหยางหุบปากของเจ้าซะ เจ้ารู้หรือไม่ว่าสถานะของอี้เฟิงสูงส่งเพียงใด พอแล้วเจ้าจะเข้าข้ามคนเน่าได้อย่างไรหากเจ้าปฏิเสธท่านหลีผลที่ตามมาจะร้ายแรงจนตระกูลยุนของเราไม่อาจรับผิดชอบได้ท่านหลีคือผู้แข็งแกร่งอันดับ2ในทำเนียบส่วนใครจะต่อกรกับเขาได้ เป็นแค่อันดับ2ในทำเนียบส่วนหรือเขาก็ยังไม่ใช่ผู้ต่อสู้ของพ่อข้า เจ้าคิดว่าพ่อของเจ้าเป็นใครอดีตเจ้าตำหนักเทพแห่งตำหนักเทพอันดับ1ในทำเนียบส่วน อี้เฟิง เป็นอดีตเทพเจ้าจริง อะไรนะเขาคืออดีตเทพเจ้าหรือท่านพ่ออย่าฟังเรื่องไร้สาระของเขาข้าได้สืบสวนแล้วเขาเป็นแค่ลูกเขยที่ถูกทอดทิ้งของตระกูลมารเขาจะเป็นอดีตเทพเจ้าได้อย่างไรเขาไม่มีการบ่มเพาะใดๆเลยเป็นไปไม่ได้จริงๆที่เขาจะเป็นอดีตเทพเจ้า ๆ ร่างกายของอี้เฟิง เกิดอุบัติเหตุขึ้นจริง แต่สถานะการเป็นอดีตเทพเจ้าเขาไม่ต้องสงสัยเลย พอแล้วข้าไม่สนว่าเขาเป็นใครข้าจะไม่มีทางยอมให้เขาเข้ามาในตระกูลยุนของเราเจ้าต้องแต่งงานกับท่านหลี ข้าคิดว่าตระกูลหยุนเป็นพวกคนมีเหตุผล ไม่คิดเลยว่า พวกเขาก็เป็นพวกคนประจบสอพลอ ไอ้สารเลวจะว่าใครเป็นคนประจบสอบพลอ ข้าพูดอะไรผิดไปหรือเพื่อแต่เต้า ถึงกับยอมขายลูกสาวเพื่อเกียรติยศถ้าไม่ใช่การประจบสอพลอแล้วมันคืออะไร เจ้ากล้าได้ยังไงเจ้าคิดจริงๆหรือว่าเราไม่กล้าแต่ต้องเจ้า ใครกล้าแต่ต้องพ่อของข้า นี่คือท่านจอมยุทธหนุ่มเอาล่ะข้าก็แบบที่พรพูดไป ท่านพ่อ ท่านได้สติแล้ว ท่านจอมยุทธหนุ่มสามารถอยู่ที่นี่ได้ในฐานะบุตรบุญธรรมของดุนยาวเดี๋ยวเราเข้าตามอีฝนให้ซาโลนีต้องออกไปจากตระกูลยุน ท่านพ่อ ท่านทำแบบนี้ได้อย่างไร การที่เราเล่นดูท่านจอมยุทธหนุ่มถือเป็นเกียรติของเขาและเพื่อเป็นการชดเชยความรับผิดชอบต่อการบาดเจ็บของบุตรชายข้าสามารถระงับการดำเนินคดีไว้ชั่วคราวได้ เจ้าฝันใหญ่เกินไปแล้ว ถ้าข้าไม่ตกลงล่ะ นั่นไม่ใช่เรื่องที่คุณจะตัดสินใจได้ท่านจอมยุทธหนุ่มต้องอยู่ที่นี่ถือเป็นค่ารักษาพยาบาลของข้า เจ้ากล้าดียังไง แม้ว่าท่านจอมยุทธหนุ่มจะพิเศษจริงๆแต่ท่านยังไม่พอที่จะมาทำตัวอุหังในตระกูลยุนของเราบรรพบุรุษเขาแก่ของตระกูลยุนของเราได้รับการส่งเสริมอย่างลึกซึ้งจากอดีตเทพเจ้าการส่งเสริมอย่างลึกซึ้งท่านติดอันดับในทำเนียบส่วนใน10 อันดับแรกหากท่านลงมือแม้ว่าท่านจะเป็นจอมยุทธหนุ่มท่านก็จะถูกปราบปราม ข้าเป็นคนโปรโมทเขา บรรพบุรุษเก่าแก่ของเจ้าชื่อหยุนเฟยหยาง เจ้ากล้าได้ยังไงชื่อของบรรพบุรุษเก่าแก่ของเราไม่ใช่ให้เจ้าเอ่ยถึงอย่างไม่เคารพทหารจะพูดมันทุกคนอยู่เดียวนี้ หยุนเฟยหยางบรรพบุรุษเก่าแก่ของตระกูลหยุน บรรพบุรุษเก่าแก่เกยได้ท่านจึงออกมาจากการบำเพ็ญเพียร พวกเจ้าก่อให้เกิดความวุ่นวายแก่หลวงเช่นนี้ข้าจะยืนดูอยู่เฉยๆได้อย่างไร บรรพบุรุษเก่าแก่ท่านไม่ทราบเรื่องราวทั้งหมดพวกเราทำเช่นนี้ทั้งหมดก็เพื่อตระกูลยุน ทั้งหมดเพื่อตระกูลยุนหรือ การประลองยุทธกำลังจะเริ่มต้นขึ้นตระกูลยุนของเราเป็นที่หมายปองของหลายฝ่ายและเราไม่สามารถอยู่ดูเดียวได้ยิ่งไปกว่านั้นอายุขัยของท่านก็ใกล้จะหมดลงแล้วเพื่อความปลอดภัยของท่านเราจึงทำได้เพียงให้ยุนเยาแต่งงานเข้าสู่ตระกูลหลีมีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่เราจะสามารถรักษาเกียรติยศของตระกูลยุนของเราไว้ได้ เร็วไรตระกูลยุนของข้าตกต่ำถึงขั้นเมื่อไรขายลูกสาวเพื่อการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์เพื่อรักษาสถิรภาพ แต่ท่านลีจะไหมปล่อยเรื่องนี้เป็นง่าย เลชินเขายอดเยี่ยมจริงๆแต่แม้ว่าข้าจะเสียชีวิตแก่ของข้าก็ยังไม่สามารถข้าจะไม่ยอมให้สิทธิตระกูลยุนของเราต้องทนทุกข์แม้แต่น้อย ๆใช่ เรื่องนี้เรื่องเดียวไม่น่าจะก่อให้เกิดความวุ่นวายขนาดนี้ความวุ่นวายใหญ่โตเช่นนี้ทำไมข้าถึงรู้สึกว่ามีการอายของยอดฝีมือรุ่นยาว บรรพบุรุษเก่าแก่ท่านอาจจะไม่ทราบเมื่อคู่นี้ยุนยาวพักคน2 คนกลับมาที่มาสร้างปัญหาให้ตระกูลยุนและหนึ่งในนั้นกลายอ้างเป็นอดีตเทพเจ้า อดีตเทพเจ้าผู้ดูแลโลกเพื่อปกป้องอาณาจักรมังกรเขามีได้คำนึงถึงความปลอดภัยส่วนตัวและต่อสู้ตัดสินกับศาลผู้สูงสุดแห่งอาณาเขต
คุณนำความดีของเขาในกระยอมความสำเร็จของเขานับไม่ถ้วนเขาคือบุคคลที่เราชื่นชมอย่างยิ่งใครก็แอบอ้างเป็นเขาแท้จริงแล้วอุกอาจเกินกว่าจะเชื่อ The film was ก็ไอคนที่เราคุณนั่นแหละ translated ที่ and กล้าแอบอ้าง narrated เป็นอดีต by เทพเจ้า Emilia. บรรพบุรุษเก่าแก่เดิมทีเขาเป็นบุตรเคยที่ถูกทอดทิ้งของตระกูลหวานและตอนนี้เขาโคตรทุนกรแต่งเข้าตระกูลยุนของเราได้โปรดบรรพบุรุษเก่าแก่โปรดลงมือและปรับปรามเขา ไร้สาระอดีตเทพเจ้าเขาคือคนที่เจ้ากล้าลงกันหรือยุนเฟยยังเขาคารวะอดีตเทพเจ้า ผู้อาวุโสหยุนไม่จำเป็นต้องสุภาพขนาดนั้น เขาคืออดีตเทพเจ้าจริงๆยุนเหยาทำไมไม่พูดเร็วกว่านี้ ข้าบอกไปแล้ว แต่เจ้าก็ไม่เชื่อข้า ท่านเทพเจ้าสิทธิ์ของข้ากล้าลงกันท่านข้าจะทันทีขับไล่พวกเขาออกจากตระกูลและให้ท่านจัดการกับพวกเขาตามที่ท่านต้องการ บรรพบุรุษเก่าแก่ไม่พวกเราไม่ทราบจริงๆว่าท่านคือเทพเจ้า ช่างเถอะ พวกเขาทำไปโดยไม่ตั้งใจ ขอพระคุณท่านเทพเจ้า ตอนนี้ถอยไปเร็วท่านเทพเจ้าทำไมชายชราผู้นี้ถึงสัมผัสพลังบำเพ็ญของท่านไม่ได้ ท่านปรมาจารย์ ท่านอาจจะไม่รู้ พลังบำเพ็ญของอี้เฟิงถูกผนึกโดย3จอมราชันด้วยชีวิตของพวกเขา อะไรนะท่าน การต่อสู้ครั้งนั้น มีสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นจริง แต่ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็เรียบร้อยดี ดีแล้วท่านเทพเจ้าท่านมาที่ตระกูลดุนของข้าเพื่ออะไร ตระกูลหลี่และการประลองยุทธใช่ไหม ข้าจะจัดการให้ตระกูลหยุนเอง แต่พลังบำเพ็ญของท่าน ท่านปรมาจารย์ โปรดวางใจ ในเมื่ออี้เฟิงพูดแล้ว เขาก็ต้องมีวิธีของเขา ท่านปู่พ่อของข้าแข็งแกร่งมากนะ นี่ก็ดีเหมือนกันท่านเทพเจ้าหากท่านต้องการความช่วยเหลือใดๆโปรดสั่งการพวกเขาได้เลย อี้เฟิงขอบคุณเจ้า ตราบใดที่เจ้าสำนักหลงชิงก้าวออกมา เรื่องนี้ก็สามารถแก้ไขได้ หลงชิงมีเรื่องอื่น ตอนนี้ยังไม่มีเวลา แล้วไงต่อ ไม่เป็นไร เพราะข้าจะลงมือเอง อะไรนะ แม้ว่าผังกุ้ยจะเป็นจอมราชันน้อย นางก็ยังทำไม่ได้ ท้ายที่สุดแล้วก็ยังมีคนอย่างหลีชิงเหอ ผู้ที่อยู่อันดับ2ของทำเนียบสวนที่กำลังจ้องมองมันอย่างโลภมาก ท่านแม่ยุนเหยาไม่ใช่พานกุยที่ลงมือแต่เป็นพ่อที่ลงมือเอง เป็นไปได้อย่างไร ด้วยความสามารถปัจจุบันของเจ้าจะทำได้อย่างไร ไม่ต้องกังวล เจ้าแค่รอชมก็พอ ขอแสดงความยินดีด้วยท่านอาจารย์ ที่การบ่มเพาะของท่านถูกปลดผนึกและขึ้นสู่จุดสูงสุด ในโลกนี้จะไม่มีใครเป็นคู่ต่อสู้ของท่าน พลังบำเพ็ญของเจ้าถูกผนึกไม่6 ปี แต่เพราะเหตุนั้นเจ้าจึงก้าวข้ามขีดจำกัดนั้นได้ ถือเป็นโชคดีในคราบโชคร้าย การประลองยุทธการเตรียมการเป็นอย่างไรบ้าง การประลองยุทธเป็นประเพณีของหอเทพ ใช้สำหรับผู้แข็งแกร่งในอันดับสวรรค์เพื่อจัดอันดับใหม่ โดยทั่วไปในอดีต ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากนัก แต่ปีนี้ อาจจะแตกต่างออกไป ใช่ ท่านอาจารย์ ท้ายที่สุดท่านก็หายไป6 ปี หากปราศจากการยับยั้งของท่าน ในบรรดา10 อันดับแรกของอันดับสวรรค์มีไม่น้อยที่กำลังก่อความทะเยอทะยาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่อันดับ2ของอันดับสวรรค์หลี่ชิงเหอเขาได้ประกาศให้โลกได้รับรู้แล้วว่า ในการประลองยุทธครั้งนี้ เขาจะขึ้นสู่จุดสูงสุดของอันดับสวรรค์ ลีชิงเขาอยากเป็น อันดับ1บนทำเนียบสวน ความแข็งแกร่งของหลี่ชิงเหอนั้นไม่ธรรมดาจริง ๆ ด้วยความสามารถของเขา ที่จะไปถึงภายในเวลาเพียง6 ปีขอบเขตมนุษย์สวรรค์อย่างไรก็ตาม ด้วยพรสวรรค์และชื่อเสียงของเขา เขายังได้กว่าท่านอาจารย์ในตอนนั้นมาก เขาเพียงแค่ไม่สมควรที่จะขึ้นสู่จุดสูงสุดของอันดับสวรรค์ ในเมื่อเขาอยากท้าทาย ข้าก็จะให้โอกาสเขา มันจะต่างกันตรงไหน สิทธิผู้นี้เข้าใจแล้ว นอกจากนี้ว่านหยุนแห่งตระกูลว่านอก็จะเข้าร่วมในครั้งนี้ด้วย การประลองยุทธ ว่านายหยุน ว่านหยุนน่าจะรู้สึกไม่พอใจเกี่ยวกับการยกเลิกการเสนอชื่อของนาง และไม่ยอมรับนางต้องการพิสูจน์ตัวเองผ่านสิ่งนี้ แต่ด้วยพรสวรรค์ของนางอาจจะทำไม่ได้แม้กระทั่งเข้าสู่สถานที่จัดงาน ไม่ต้องไปสนใจนาง หลังจากเงียบหายไป6 ปี ถึงเวลาแล้วเช่นกันที่จะตัดสินใจ สิทธิ์หลงซิงขอแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์ล่วงหน้าในการกลับสู่หอเทพ เหล่านี้คือยอดฝีมือในทำเนียบสวน The film was โอราที่น่า translated สะพรึงตัวอะไรฉันดี and ดูเหมือน narrated ว่า by Emilia. พวกเขาทั้งหมดกำลังมุ่งหน้าไปยังศิลาจารึกนี้ มีคำกล่าวว่าหอเทพใช้นักโบราณคดี2,000 คนในเทือกเขาคุลุนล้นหามาหลายปีในที่สุดในทราบประกาศทางของสำนักสีเหมือน
พวกเขาพบศิลาแห่งการต่อสู้มันประเมินค่าไม่ได้ทันที ที่มาของสิ่งนี้ช่างลึกลับนัก ศิลาแห่งการต่อสู้สามารถวัดพรสวรรค์และศักยภาพของนักศิลปะการต่อสู้ได้ในขณะเดียวกันมันยังเป็นการประเมินการเข้าแข่งขันประลองยุทธมีเพียงการเปิดใช้งานมาได้สำเร็จเท่านั้นจึงจะสามารถเข้าสู่สถานที่ต่อไปได้ ว่ากันว่า อดีตเจ้าสำนักแห่งวิหารเทพคอยกระตุ้นพรสวรรค์ระดับ10ที่สมบูรณ์แบบเขาเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์อย่างแท้จริง ท่านเจ้ากระแทนสามารถให้คำเดือดคนจำพานคุยอัจฉริยะหนุ่มผู้ยิ่งใหญ่การเปิดใช้งานศิลาจารึกแห่งการต่อสู้ย่อมไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอน น่าเสียดายที่ปานกุยถูกพาตัวไปโดยคนป่วยคนนั้นมิฉะนั้น เราจะได้เห็นร่วมกันการกำเนิดของตำนานบทใหม่ ตราบใดที่อยู่นักแสดงพรสวรรค์อันโดดเด่นหอเทพจะไม่มันเฉยเมื่อถึงตอนนั้นเมื่อเจ้าได้เข้าร่วมหอเทพอย่างแท้จริงการทวงคืนสิทธิการดูแลปานคุยจะไม่ใช่เรื่องนายหรือ วันนี้ข้าจะทวงคืนทุกสิ่งที่ข้าสูญเสียไปที่นี่ พานกุยก็ช่วยได้ท่านแม่ยุนยาวตีเขาเลว พังกู้ยังเด็กอยู่เมื่อนางโตขึ้นนางก็สามารถช่วยแม่หยุนเหยาได้วันนี้ให้พ่อจัดการนะ ตกลงพานกุยเชื่อใจพ่อ อีเฟิงเจ้ามาทำอะไรที่นี่ ข้ามาทำอะไรที่นี่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวกับเจ้าเลยใช่ไหม การประลองยุทธเป็นสถานที่ที่ยอดฝีมือบนทำเนียบสวนแข่งขันกันเจ้าผู้ซึ่งเป็นคนอ่อนแอที่แม้แต่กายยังพูดไม่ได้ให้สัตว์เลวมาทำอะไรที่นี่ พ่อของข้าเป็นอันดับหนึ่งในทำเนียบสวนพ่อของข้าเขารวมได้ตามธรรมชาติในการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ เขามีความแข็งแกร่งอะไรที่จะพิสูจน์ว่าเขาคืออันดับหนึ่งของอันดับสวรรค์ ไอ้คนอ่อนแอให้สัตว์เลวกล้าฝันที่จะท้าทายยอดฝีมือในทำเนียบสวนนั้นหรือเจ้าไม่รู้จักที่ทางของตัวเองจริงๆคุณคงถูกคุณอยู่จนมาทะลุแล้วที่เห็นการแสดงที่งดงามของคุณแล้วก็ถูกไล่ออกมาใช่ไหมดังนั้นเจ้ากำลังบอกว่าจุดประสงค์ที่มาวันนี้คือขอการให้อภัยจากยุนเออใช่หรือไม่ อีเฟิงข้าได้บอกไปชัดเจนแล้วว่า ระหว่างเราไม่มีทางเป็นไปได้ทำไมเจ้าถึงยังคงรบกวนข้าอยู่ ข้ารบกวนเจ้าหรือ นี่ยังไม่ชัดเจนพออีกหรือ ระหว่างเราสองคนมันเป็นไปไม่ได้แล้ว เจ้าควรจะเลิกลงความคิดนั้นซะ เว้นแต่ว่าท่านจะมอบการดูแลป้านกุยให้กับหยุนเออพวกเราจะให้อภัยท่านทำลายหยุนเออเกี่ยวกับงานเลี้ยงเสนอชื่อ ความสามารถที่เจ้าคิดว่าตัวเองเก่งความสามารถทำให้ข้าตกตะลึงจริง คนที่ลงตัวเองคือเจ้าต่างหากเจ้าไม่มีแม้แต่คุณสมบัติที่จะเข้าเจ้ากำลังตะโกนอะไรอยู่ ใครบอกว่าเย่เฟิงไม่มีสิทธิ์เข้าร่วม เย่เฟิงเป็นตัวแทนของตระกูลหยุนของข้าในการต่อสู้ครั้งนี้ พวกเจ้ามีใครมีความเห็นหรือไม่ อะไรนะ เจ้าจะให้คนป่วยคนนี้ เป็นตัวแทนตระกูลหยุนเข้าร่วมการประลองยุทธหรือ คุณหนูยุนไม่พอใจกับชื่อเสียงของตระกูลยุนที่สูงเกินไปและจงใจพาเขามาที่นี่เพื่อให้พวกเจ้าใครหน้าหรือ เจ้าเป็นใคร กล้าดียังไงมาวิจารณ์ตระกูลหยุนของข้า เจ้า คุณหนูหยุน สิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ มีประโยชน์อะไรเพื่อคนป่วยคนหนึ่งท่านยอมเสี่ยงให้ตระกูลหยุนทั้งหมดของท่านตกอยู่ในอันตรายหรือ เจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องนั้น ข้าเชื่อว่าเย่เฟิงจะทำให้ข้าประหลาดใจ คุณหนูยุนถ้าอย่างนั้นครั้งนี้คุณอาจจะผิดหวังไม่นับเรื่องความถูกต้องของตัวตนเขาแค่ดูร่างกายที่บอบบางของเขาเขามีอะไรไปสู้ปรมาจารย์ของการประลองยุทธได้ ๆ ความมั่นใจของข้าเจ้าไม่มีค่าพอที่จะรู้ The film was translated สิ่งที่คนทำ and มีแต่ narrated ทำตัว by ลึกลับ M Media. ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของคุณเกรงว่าคุณจะไม่มีทางผ่านด่านศิลาแห่งการต่อสู้ได้ใช่ไหม แค่ศิลาแห่งการต่อสู้ มันจะยากอะไร เจ้าช่างมีผมแปลมาศิลาแห่งการต่อสู้สามารถเปิดใช้งานได้ด้วยปรมาจารย์ที่มีพรสวรรค์พิเศษและความแข็งแกร่งอันทรงพลังสามารถเปิดใช้งานได้เจ้าไม่มีทั้งพรสวรรค์และความแข็งแกร่งอะไรทำให้เจ้าคิดว่าเจ้าจะโอ้อวดจำบ้าครั้งที่นี้ได้ ถ้านางมาได้ทำไมข้าจะมาไม่ได้ บางครั้งเจ้ากล้าดียังไงมาดูหมิ่นในทางของข้าการประลองยุทธเน้นความแข็งแกร่งส่วนบุคคลยุนในฐานะเทพสงครามยิงแห่งอาณาจักรมังกรย่อมมีคุณสมบัตินี้โดยธรรมชาติแล้วเจ้าล่ะจะเป็นแค่สายเลว อีเฟิงพูดมาตั้งนาน สิ่งที่เจ้าต้องการก็คือใช้การประลองยุทธครั้งนี้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง เอาล่ะ วันนี้ข้าจะให้โอกาสเจ้า แข่งขันกับข้า แข่งอะไร เราจะใช้ศิลาแห่งการตัดสรู้เป็นเกณฑ์เพื่อดูว่าพรสวรรค์ของใครยิ่งใหญ่กว่า ถ้าข้าแพ้ข้าว่านหยุนจะเปิดเผยและจริงใจขอโทษเจ้าที่นี่ แต่ถ้าเจ้าแพ้ส่งมอบการดูแลปานกุยให้ข้าการเดิมพันนี้ เจ้ากล้ารับหรือไม่ ไอ้สายเลวก็คือไอ้สายเลวคนที่เพิ่งตะโกนเมื่อกี้ไม่ใช่ว่านางเก่งกาจมากหรือเป็นอะไรไปตอนนี้กูเล่าหรือ
ที่ข้าหมายถึงคือ นางไม่มีคุณสมบัติพอที่จะแข่งกับข้า เจ้าหมายความว่าอย่างไร เจ้ายังไม่เก่งเท่าข้าเลย และเจ้าจะเทียบกับพ่อได้ยังไง อีเฟิง นี่คือวิธีที่เจ้าเลี้ยงดูปานกุ๋ยหรือ เพื่อความเห็นแก่ตัวของเจ้า เจ้าไม่ลังเลที่จะให้เด็กคนหนึ่งโอ้อวดแทนเจ้า ทุกสิ่งที่แพนกุยพูดเป็นความจริง อีเฟินเจ้าเอาแต่ซ่อนอยู่ข้างหลังเด็กคนหนึ่งในแท่นของข้าคือเทพสงครามหญิงผู้โดดเด่นที่สุดแห่งอาณาจักรมังกรเป็นเรื่องปกติมากที่ไอเด็กน้อยคนนี้จะกลัว อีเฟิง ถ้าเจ้าไม่กล้าแข่งขัน ก็รีบใส่หัวไปจากที่นี่ซะ และไปให้ผล การอ้อยอิงอยู่ที่นี่ ก็ไม่ต่างอะไรกับการทำตัวเป็นตัวตลก ข้ากำลังทำตัวโง่ๆหรือ ใช่หรือไม่ ถ้าเจ้ามีพละกำลัง ก็แสดงออกมา ให้ทุกคนที่นี่ได้เห็น แทนที่จะเอาแต่โอ้อวดด้วยคำพูดเปล่าๆที่นี่ เอาล่ะ ในเมื่อเจ้ายืนยัน เช่นนั้นข้าจะทำตามความปรารถนาของเจ้า เจ้าหมายความว่าอย่างไร ข้ารับคำท้าของเจ้า เจ้าคนป่วยคนนี้ กล้าที่จะรับคำท้าจริง ทำไมปากของเจ้าถึงได้ดีด้านนะคนที่เคยเป็นพ่อบ้านเต็มเวลามา6 ปีเจ้าจะเอาอะไรไปเทียบกับเทพสงครามยิงผู้นี้ที่เคยต่อสู้ในสนามรบมาแล้วได้นายยิงของข้าเราต้องสอนบทเรียนดีๆให้เขาบทเรียน ๆ อีเฟิง ในที่สุดเจ้าก็มีท่าทางที่ผู้ชายควรจะมีอยู่บ้าง อย่างไรก็ตาม แค่นี้ยังไม่พอที่จะเปลี่ยนแปลง ความคิดของฉันที่มีต่อคุณ คนอ่อนแอก็คือคนอ่อนแอในท้ายที่สุด ผลลัพธ์ยังไม่ตัดสิน เจ้าจะรู้ได้อย่างไรว่าเจ้าจะชนะแน่นอน สิ่งที่หวังอวินผู้นี้ภาคภูมิใจที่สุด ความแข็งแกร่งนี้ นี่คือสิ่งที่ฉันได้มาจากการบ่มเพาะอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ฉันทุ่มเทไปมากแค่ไหน ความพยายามมากแค่ไหน คุณไม่มีทางรู้หรอก มีคนอื่นกำลังจะเข้าร่วมศิลาแห่งการต่อสู้นี้เธอคือใครนี่ไม่ใช่คนเมื่อไม่นานมานี้หรอกหรือมีข่าวลือแพร่หลายว่าคือเทพสงครามวานายุนเธอสามารถเข้าสู้ที่นั่งสุดท้ายในอันดับสวรรค์ได้แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่สามันถูกยกเลิกไปเธอต้องการใช้ศิลาแห่งการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเองใช่ไหมในเมื่อเธอมีคุณสมบัติสำหรับอันดับสวรรค์การเปิดใช้งานศิลาแห่งการต่อสู้ไม่น่าจะเป็นปัญหา อีเฟิง วันนี้ฉันจะแสดงให้แกเห็น ว่าช่องว่างระหว่างแกกับฉัน มันใหญ่แค่ไหน ฉันดูแล้วแผนอาจารย์ของฉันจะต้องสำเร็จแน่นอนกลับไปมาล้มเหลวพรสวรรค์ไม่เพียงพอโปรดพยายามต่อไปนี่เป็นไปได้อย่างไรท่านอาจารย์ของฉันล้มเหลวฉันคิดว่าพวกเขาช่างน่าดูเหลือเกินที่แท้ก็แค่นี้เองไม่ตักใจเลยที่งานเล่นเสนอชื่อถูกยกเลิกดังนั้นคุณสมบัติของเธอก็ไม่เพียงพอจริงๆท่านอาจารย์ท่านสบายดีไหม เป็นไปไม่ได้ นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน ฉันทุ่มเทไปมากขนาดนี้ทำไมถึงไม่มีผลเลยล่ะ ยุนไม่ต้องกังวลบางทีอาจมีอุบัติเหตุบางอย่าง เป็นไปได้ไหมว่าศิลาแห่งการตรัสรู้มีปัญหา ศิลาแห่งการต่อสู้ เป็นสมบัติที่สืบทอดมาจากสมัยโบราณ สมบัติสูงสุดจะผิดพลาดได้อย่างไร ข้าบอกเจ้าไปนานแล้ว เหตุผลที่เจ้าสามารถเข้าสู่ทำเนียบสวนได้ เป็นเพราะมันฝรั่งน้อย ให้เครดิตเจ้า เป็นไปไม่ได้ นี่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน อีฟังหยุดเพิกเถินกับความเจ็บปวดของผู้อื่นถ้าแม้แต่ท่านอาจารย์ของฉันยังไม่สามารถเปิดใช้งานศิลานี้ได้เจ้าก็ทำไม่ได้แน่นอน ถูกต้อง ยุนการเดิมพันครั้งนี้ยังไม่แพ้ การกระตุ้นศิลาแห่งการต่อสู้หรือ มันง่ายดายมาก เพราะร้านนี้ทำไมมันถึงแข็งแกร่งกว่าของวานายุนีคนนี้ The คือใคร film was translated ทำไมฉันไม่เคยเห็นพวกเขามาก่อน and narrated by เป็นไปได้ไหมว่า media. ปรมาจารย์ผู้สันโดษสองบางคน เจ้าทำให้ข้าตกใจแทบตายโยะข้าคิดจริงๆว่าเจ้าคนป่วยคนนี้สามารถกระตุ้นศิลาเทพแห่งการตรัสรู้ได้ เขาแค่กำลังแสดงละครอีฟนเจ้าของเหมือนกันไม่ใช่หรือเจ้าก็เปิดใช้งานไม่ได้เหมือนกันเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาดูหมิ่นท่านอาจารย์ของฉัน อย่างนั้นหรือ ยังไม่จบ เกิดอะไรขึ้นศิลาแห่งการต่อสู้นี้กับประมาณยังไม่เสร็จสิ้นเลยไม่สิเดียวทุกคนดูสิศิลาแห่งการต่อสู้กำลังรุนแรง เจ้าคนป่วยคนนี้สามารถกระตุ้นได้จริงๆหรือศิลาเทพแห่งการตรัสรู้ เป็นไปได้ไหมว่าเขาซ่อนความแข็งแกร่งมาตลอด แสดงว่าเขาแค่รอให้ฉันทำตัวโง่ต่อ มันสว่างขึ้นแค่1 โมงเท่านั้นเองนั่นพิสูจน์อะไรได้มันพิสูจน์ว่าเจ้ามีแค่ความสามารถเพียงน้อยนิดเท่านั้นสามารถเข้าสู่ทำเนียบสวนได้แค่
ท่านอาจารย์ยังไม่จำเป็นต้องกังวลเรามีแทนเซนก็เป็นผู้เชี่ยวชาญอันดับสวรรค์ยิ่งไปกว่านั้นเขาสามารถจุดกุมแหวนได้3 ลูก ใช่ การเลือกของฉันไม่ผิดอย่างแน่นอน 10 วงมันคือ10 วงพรสวรรค์บุญนานแค่ไหนแล้วตั้งแต่สิ่งนี้ปรากฏขึ้น11 ครั้งยังคงเป็นอดีตท่านเจ้าสำนักดูเหมือนว่าแท็บมังกรของฉันกำลังจะผลิตอีกหนึ่งผู้เชี่ยวชาญสูงสุด เป็นไปได้ไหมว่าเจ้าคนป่วยคนนี้มีอยู่จริงศักยภาพระดับสูงสุด เป็นไปได้หรือ เขาคืออดีตเจ้าสำนักของหอเทพจริง ๆ หรือ ศักยภาพระดับสูงสุด อดีตตำบลอดีตเจ้าวิหาร คำเตือนข้อผิดพลาดของระบบคำเตือนข้อผิดพลาดของระบบนี่ศิลาแห่งการต่อสู้นี้มันแตกได้อย่างไรทำได้อย่างไรมีเพียง2 ความเป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นศักยภาพและพรสวรรค์ของเขาเกินกว่าที่จะทนทานได้ดันศิลาแห่งการต่อสู้หรือไม่ก็มันต้องทำงานผิดปกติ ทำงานผิดปกติ คนป่วยอย่างเขาจะมีได้อย่างไร พรสวรรค์อันน่าทึ่งเช่นนี้ เป็นไปได้ว่าเขาแอบป้องกันบางอย่าง อีเฟิง แกมันน่ารังเกียจจริง ๆ แกแอบโกงนี่นา ข้างไหนของเจ้าเห็นว่าข้าโกง ศิลารัสรูระเบิดแล้ว ถ้าไม่ใช่ฝีมือเจ้า แล้วจะเป็นฝีมือใครได้อีก นั่นเป็นเพราะพรสวรรค์โดยกำเนิดของข้ามันทนไม่ไหว แกมันน่าคัดจริง ๆ แกเป็นลูกเขยที่อาศัยอยู่ในตระกูลหวานของฉันมา6 ปีแล้ว คนอย่างแก ฉันจะไม่รู้ได้ยังไง แกก็แค่คนไร้ประโยชน์ตัวเล็กเท่านั้นแหละ อะไรนะ เจ้าเป็นคนแพ้แล้วพานหรือ ฉันคือเทพสงครามหญิงแห่งตระกูลหวาน ถ้าแกไม่โกง แกจะเอาชนะฉันได้ยังไง เหลวไหล ไม่ต้องพูดถึงว่าศิลาแห่งการต่อสู้มีปัญหาจริงหรือไม่ จากผลงานของเจ้าเป็นที่ชัดเจนว่า เจ้าหวานหยุน ไม่สามารถเทียบได้เลยกับ เย่เฟิงแม้แต่น้อย ฉันเทพสงครามหญิง จะไม่เท่าเทียมกับเขาเหรอ ฉันสามารถฆ่าเขาได้ด้วยการฟันดาบเพียงครั้งเดียว หวานนะหยุน เจ้ากำลังทำอะไร อย่าลืมว่านี่คือการประลองยุทธ เจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้กระทำการอุกอาจที่นี่ เขาทำลายงานเลี้ยงเสนอชื่อของฉัน และนำความอัปยศอดสูมาให้ฉันมากมาย ถ้าไม่ฆ่าเขาความเกลียดชังในใจฉันก็จะไม่สงบลง เจ้ากล้าดียังไง หากวันนี้เจ้ากล้าทำร้ายเขาแม้แต่น้อย ข้าจะใช้พลังทั้งหมดของตระกูลหยุนเพื่อทำให้ตระกูลหวานของเจ้าในจงไห่ถูกลบออกไป คุณหนูหยุน นี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดทั้งหมด อย่าถือสาเลย หยุนรีบวางดาบลง หากมีครั้งหน้า อย่าโทษท่าที่ไม่สุภาพกับเจ้า คุณโนยนช่างมีบารมีอันยิ่งใหญ่จริงๆแค่ประโยคเดียวคุณก็สามารถทำให้ตระกูลเทพสงครามของเราถูกลบออกไปได้เลยหรือ เจ้าคิดว่า ตระกูลหยุนของเราไม่มีขีดความสามารถนั้นหรือ ไม่ตระกูลยุนเป็นหนึ่งใน4 ตระกูลใหญ่แห่งซังทิงการที่ตระกูลวันถูกลบหายไปในชั่วข้ามคืนย่อมเป็นเรื่องไม่ได้เดี๋ยวเราก็ตามนั่นเป็นที่ตระกูลยุนในอดีตของคุณ เจ้าหมายความว่าอย่างไร เท่าที่ข้าทราบสถานการณ์ปัจจุบันของตระกูลยุนของคุณไม่ค่อยดีนักใช่หรือไม่ท่านกำลังจะลุกจากการเป็นหนึ่งใน4 ตระกูลใหญ่แล้วใช่หรือไม่ในเวลานั้นตระกูลยุนของท่านจะยังคงมีพละกำลังนี้อยู่หรือ ท่านเซิน ท่านกำลังจะบอกว่า ตระกูลหยุน ตกต่ำลงแล้วหรือ ข้าได้ยินมาว่าคุณดูหยุนเพื่อคนป่วยผู้นี้น่าปฏิเสธการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์กับเทพสงครามตระกูลลีตอนนี้เทพลีโปรเจกต์เขากำลังเตรียมตัวที่จะเสร็จบัญชีกับตระกูลยุนของท่าน ท่านกำลังหมายถึง ราชันสงครามตระกูลหลี่ชิงอายุ30 ปี ผู้ที่เข้าสู่ทำเนียบสวรรค์เป็นอันดับ2หรือ อีฟันคนนี้เป็นตัวหายนะจริงๆถึงกับปลาไปอยู่กับคนสำคัญเช่นนี้หากไม่ใช่พวกเขาตระกูลยุนของท่านจะตกต่ำทิ้งๆนี้หรือคุณดูหยุนท่านแน่ใจหรือว่าท่านต้องการปกป้องเขาจริง แค่หลีชิงคนเดียว เขาก็ยังไม่สามารถสั่นคลอนตระกูลหยุนได้ ๆแค่พละกำลังของเทลลีท่านดูหรือไม่ว่าน่าสะพรึงกลัวเพียงใด ข้าคิดไม่ถึงเลยสำหรับข้าเขาเป็นแค่คู่ต่อสู้ที่พ่ายแพ้ ผู้ต่อสู้ที่พ่ายแพ้ พ่อของข้าเป็นอันดับ1ในทำเนียบสวนเขาเป็นอันดับ2ในทำเนียบสวนแน่นอนว่าเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพ่อข้า บังอาจ ท่านหลีจะถูกเจ้าใส่ร้ายได้อย่างไร เขาเป็นแค่คนธรรมดาที่ไม่มีการบ่มเพาะเขาจะเทียบกับทันลีได้อย่างไร อีเฟิง แกไม่มีความสำนึกในตัวเองเลยเหรอ
นอกจากหวัดดีด้วยลิ้นเงิน ลิ้นทองแล้ว แกยังทำอะไรได้อีก คนที่ไม่มีความตระหนักในตัวเอง คือเจ้าไม่ใช่หรือ เจ้าไม่มีคุณสมบัติแม้แต่จะเข้าทำเนียบสวน เจ้ามีสิทธิ์อะไร มาตัดสินข้า อีเฟิงแก เย่เฟิงเจ้าแค่ได้อำนาจชั่วขณะเท่านั้น เจ้าตั้งใจจะโอ้อวดไปตลอดชีวิตหรือ ข้ากำลังพูดความจริง เจ้าหมายความว่าโอ้อวดอะไร เช่นนั้นเจ้ากำลังบอกว่าเจ้าไม่เคารพลิชิงหรือนั่นก็จริงหรือ แล้วถ้าเป็นเรื่องจริงล่ะ ดีมาก เจ้าช่างกล้าหาญจริงๆข้าหวังว่าในภายหลังหลังจากท่านลีมาถึงปากของเจ้าจะยังคงดื้อรั้นเช่นนี้ เย่เฟิง นั่นไม่มากเกินไปหน่อยหรือที่จะพูดอย่างหุนหันพลันแล่น ความแข็งแกร่งของหลี่ชิงเหอไม่ควรมองข้าม ท่านแม่หยุนเหยาโปรดวางใจพ่อของข้าแข็งแกร่งที่สุด เย่เฟิง ข้ารู้ว่าเจ้าเคยอยู่อันดับหนึ่งของทำเนียบสวน แต่ว่านั่นมันในอดีต นั่นคือความสำเร็จอันรุ่งโรจน์ ตอนนี้พลังฝึกฝนของเจ้าถูกผนึก เจ้าจะต่อสู้กับหลี่ชิงเหอได้อย่างไร เรื่องนี้เจ้าไม่ต้องกังวล เจ้าแค่ต้องรู้ว่า ตราบใดที่ข้าอยู่ที่นี่ ไม่มีใครแต่ต้องตระกูลหยุดได้ เย่เฟิง เจ้า ช่างเถอะ ข้าควรจะไปคุยกับท่านบรรพบุรุษ หากหลี่ชิงเหอตั้งใจจะลงมือจริงๆ ท่านบรรพบุรุษอาจจะช่วยเจ้าได้ ลิชิงมาถึงแล้ว ให้ข้าบอกอะไรบางอย่างแก่เจ้าท่านลีมาถึงแล้วหากตอนนี้เจ้าพวกเขาขอความเมตตาบางทีเจ้าอาจจะยังคงมีแสงแห่งความหวังอยู่บ้าน ข้าบอกไปแล้ว เขาแต่ต้องข้าไม่ได้ เจ้าทราบหรือไม่ว่าหากท่านลีต้องการทำลายเจ้า มันง่ายได้ราวกับการเชื่อสุนัข อย่างนั้นหรือ ถ้าอย่างนั้นก็รอดูกัน เจ้าขนโม่เขามาดูกันว่าเจ้าจะแกล้งทำไปดื้อรั้นได้นานแค่ไหน ลิชิงเหอราชาสงครามแห่งชาติมังกร คารวะท่านลีข้าคือสิทธิ์ลานซานท่านลุงของข้าเป็นผู้อาวุโสผู้พิทักษ์แห่งหอเทพเซนชิงเทียนเราเคยพบกันมาก่อน เจ้าคือหลานชายของเสี่ยวเซินสินะฉันพอจะจำได้บ้างขอบคุณท่านลุงที่ยังจำข้าได้ เจ้าต้องการอะไรจากฉันท่านลีท่านอาจจะไม่ทราบแต่เมื่อครู่นี้มีคนบางคนผู้จะอวดดีท้าทายเกียรติของท่านข้าพยายามอย่างเต็มที่ที่จะห้ามปรามเขาแต่เขาไม่ยอมฟังไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเขายังกล่าวอีกว่าท่านคือคู่ต่อสู้ที่เขาเอาชนะได้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงหรือยิ่งไปกว่านั้นเขากับคู่มันของท่านคุณหนูยุนยาวสนิทสนมกันอย่างผิดปกติเช้าป่านนั้นบังอาจหมายปองผู้หญิงของฉันและยังกล้าท้าทายอำนาจของฉันอยากจะเห็นใครกันที่กล้าหาญทันทีนี้คือเขาผู้นี้เด็ดตัวท่านลีลงมือปราบตามเขาที่แท้ก็เจ้าเองท่านอาจารย์ท่านทั้งสองรู้จักกันหรือมันมากกว่าแค่การรู้จักกันเขาเป็นมาโดยตลอดไอดอลของฉันไอดอลท่านลีท่านเข้าใจผิดหรือไม่เขาเป็นเทียนคนไร้พลังไม่มีทางสู้และอ่อนแอดูสิ้นเชิงเขาจะเป็นไอดอลของท่านได้อย่างไรท่านลีนี่มันอะไรกันเจ้าเป็นอะไรเจ้ากล้าดูหมิ่นไอดอลของฉันได้อย่างไรถ้าเขาเป็นคนไร้ค่าแล้วฉันคืออะไรข้าไม่ได้หมายความอย่างนั้นท่านอาจารย์6 ปีที่แล้วฉันพ่ายแพ้เป็นครั้งแรกซึ่งทำให้ฉันความรู้สึกพ่ายแพ้อย่างลึกซึ้งแต่ฉันไม่ท้อแท้กับมันแต่กลับกันฉันที่ว่าเขาเป็นไอดอลของฉันเป้าหมายที่จะไล่ตามไปตลอดชีวิต เมื่อ 6 ปีก่อน ท่านหลี่ก็เป็นอันดับ 2 ในทำเนียบสวรรค์อยู่แล้ว ผู้เดียวที่สามารถเอาชนะเขาได้ คืออันดับ 1 ในทำเนียบสวรรค์เป็นไปได้หรือ ถูกต้องคนนั้นคือเขาอดีตเจ้าวิหารแห่งวิหารสัตว์อีฟอนอะไรนะคนผู้นี้คือลึกลับเลยยังไม่ถึงอดีตเจ้าวิหารแห่งวิหารสัตว์เจ้าวิหารเขาไม่ได้หายตัวไปแล้วหรือไม่แปลกใจเลยความแข็งแกร่งและความสามารถของเขาลึกซึ้งมากจนแม้แต่ศิลาแห่งการต่อสู้ก็ยังไม่สามารถเข้าใจได้อย่างถ่องแท้เขาคือบุคคลในตำนานคนนั้นเองแสดงว่าเขามีพลังขนาดนั้นจริงๆเขาซ่อนเลนมาตลอดฉันเทียบเขาไม่ได้เลยแม้แต่น้อยท่านอาจารย์มันไม่ใช่แบบนั้นต้องมีความเข้าใจผิดบางอย่างที่นี่ท่านลีท่านเข้าใจผิดหรือไม่เขาเป็นแค่สายเหลวเขาจะเป็นไอดอลของท่านได้อย่างไรเมื่อครู่นี้ท่านเป็นคนบอกให้ข้าปราบเขาเองไม่ใช่ท่านอาจารย์นี่ข้าไม่ทราบว่าเขาคือไอดอลของท่านในเมื่อเป็นเช่นนั้นข้าตกลงตามคำขอของท่านเกิดอะไรขึ้นกันแน่ดูเหมือนว่าท่านหลี่กับเจ้าเย่เฟิงนั้นมีความแค้นกันอีฟอนข้าเราวันนี้มาเต็ม6 ปีเจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าใช้เวลา6 ปีที่ผ่านมาได้อย่างไรวันนี้
ข้าในที่สุดก็สามารถแก้แค้นความอัปยศในอดีตของข้าได้แล้ว เจ้าต้องการล้างแค้นความอัปยศในอดีตของเจ้าหรือ เจ้ายังไม่คู่ควร ข้าไม่คู่ควรหรือตอนนี้ข้าก็เป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูงสุดของอาณาจักรสวรรค์มนุษย์แล้วอีกเพียงคราวเดียวก็จะเข้าสู่อาณาจักรสูงสุด แล้วไง แม้ว่าเจ้าจะเป็นถึงระดับสูงสุด เจ้าก็ไม่กล้าที่จะทำตัวโอหังต่อหน้าข้า ถ้าเป็นเมื่อ6 ปีที่แล้วเจ้ามีสิทธิ์ที่จะพูดเช่นนั้นอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้พลังบำเพ็ญของเจ้าเหลืออยู่เท่าไหร่อย่าคิดว่าข้าไม่รู้ The film was translated สงครามครั้งนั้น and narrated by M. มหาอำนาจ Media. สูงสุดแห่ง3 อาณาจักรสูงสุดบุ้งกันผนึกเจ้าพลังบำเพ็ญของเจ้าหายไปหมดสิ้นตอนนี้เจ้าเหลือพลังบำเพ็ญอยู่เท่าไหร่ หลี่ชิงเหอ เจ้าช่างน่ารังเกียจจริงๆ เจ้าเอาแต่รู้แค่ช่วยโอกาสจากความโชคร้ายของผู้อื่นหรือ ฮุบปะเจ้าไม่มีสิทธิ์มาวิจารณ์ข้าแค่ไม่เข้าใจเจ้ามันจะตอบผู้แข็งแกร่งอย่างข้าและไม่เลือกข้าแต่เจ้ากลับยืนกรานที่จะเลือกเขามีอะไรดีกว่าข้า ในความเห็นของข้า เย่เฟิงแข็งแกร่งกว่าเจ้า เป็นพันเป็นหมื่นเท่า เป็นพันเป็นหมื่นเท่าเชียวหรือ ดีวันนี้ต่อหน้าเจ้าข้าจะเอาชนะเขาเพื่อแสดงให้เจ้าเห็นว่าเขาอ่อนแอเพียงใดอีเฟินวันนี้ข้าต้องการที่จะต่อสู้ตัดสินความเป็นความตายกับเจ้ากล้าที่จะรับคำท้าหรือไม่นี่คือแรงกดดันของอันดับ2บนอันดับสวรรค์หรือน่าสปริงโกจริงๆการที่ได้ลงเกินทันลีเย่เฟิงจะต้องจบสิ้นในวันนี้ อีเฟิง แม้ว่าก่อนหน้านี้แกจะรุ่งโรจน์เพียงใด ตอนนี้แกก็เป็นแค่ลูกแกที่รอการเชื่อดนี่ก็แสดงให้เห็นว่าการเลือกของฉันไม่ผิด หลี่ชิงเหอ การประลองยุทธนั้นเป็นเรื่องของการหยุดก่อนที่จะบาดเจ็บสาหัส เจ้ากำลังจะละเมิดกฎหรือ พร้อมแข็งแกร่งกำหนดทุกสิ่งมีเพียงผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์ได้ที่นี่กฎของข้าคือกฎ หลี่ชิงเหอ การทำเช่นนี้เจ้าไม่กลัวที่จะถูกลงโทษ โดยหอเทพหรือ เขาเป็นไม่ใช่เจ้าวิหารแห่งวิหารศักดิ์อีกต่อไปแล้วนอกจากนี้เมื่อข้ายึดครองอันดับ1บนอันดับสวรรค์ได้วิหารศักดิ์ก็จะเคารพข้าอีเฟินตอนนี้ข้าพอที่จะทำให้เจ้าจริงจังกับข้าได้แล้วหรือยัง ในโลกนี้ มีไม่กี่คนที่ข้าให้ความสำคัญ แต่น่าเสียดาย เจ้าไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้น เจ้ากล้าดูถูกข้าได้อย่างไรเจ้ายังคิดว่าเจ้าเป็นอดีตอันดับ1บนอันดับสวรรค์อยู่หรือ เจ้าอย่าได้ทำร้ายพ่อของข้า ยอดอัจฉริยะอีเฟินนี่คือสิ่งพึ่งพาของเจ้าหรือแต่ด้วยนานที่จะรับมือกับข้ามันยังห่างไกลจากคำว่าพ่อไม่ใช่หรือ ปังกุย ข้าไม่เป็นไร พ่อ เชื่อพ่อเถอะ ทำไม เจ้าเห็นช่องว่างระหว่างเจ้ากับข้าแล้วหรือยังเจ้าต้องการที่จะยอมแพ้หรือไม่ ในเมื่อ เจ้ายังคงยืนกรานที่จะท้าทายข้า เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นข้าจะให้โอกาสเจ้า เจ้าคนขี้โรคผู้นี้ กล้าดียังไง รับคำท้าของท่านหลี แม้ว่าเขาจะเป็นอดีตอันดับ1บนอันดับสวรรค์แต่เขาได้สูญเสียพลังบำเพ็ญทั้งหมดไปแล้วการรับคำท้าเป็นการเดินไปสู่ความตายอย่างแน่นอนเดี๋ยวได้ก็ตามความตายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ข้าเดาว่าเขาแค่ต้องการตายอย่างมีศักดิ์ศรีมากขึ้นอีกหน่อยเขาไม่รู้เลยว่าการกระทำในปัจจุบันของเขาเป็นเพียงการแสดงอารมณ์โดยตลอด เย่เฟิง อย่าตกลงกับเขา ข้าได้ส่งคนไปแล้ว เพื่อแจ้งท่านบรรพบุรุษและเจ้าวิหารหลงชิง เมื่อพวกเขามาถึง พวกเขาน่าจะช่วยเจ้าได้ ข้าก็อยากจะดูด้วยว่า เขาได้ก้าวหน้าไปถึงไหนแล้ว ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ อีเฟินเจ้าไม่ทำให้ข้าผิดหวังจริงๆข้าเคารพเจ้าข้าจะให้เจ้าตายอย่างมีศักดิ์ศรีเข้ามาเลยคุณหนึ่งคืออันดับ2บนอันดับสวรรค์ห่างเพียงเท่าเดียวจากการทะลุสู่ขอบเขตสูงสุดผู้เชี่ยวชาญระดับสูงสุดของขอบเขตสวรรค์มนุษย์โซดิคนแม้จะถูกกล่าวว่าเป็นอันดับ1ในทำเนียบสวรรค์กลับไม่มีการบ่มเพาะใดๆเลยการต่อสู้ครั้งนี้ไม่มีอะไรน่าลุ้นไม่คิดว่าอดีตเทพเจ้าจะจบลงด้วยวิธีนี้น่าเสียดายจริงๆอีเฟินข้ารอการนี้มาถึง6 ปีเต็มวันนี้ข้าจะต่อหน้าผู้เชี่ยวชาญทำเนียบสวรรค์มากมายเอาชนะเจ้าเพื่อพิสูจน์ว่าข้าคืออันดับ1ในทำเนียบสวรรค์อย่างแท้จริง เมื่อ6 ปีก่อน ข้าสามารถเอาชนะเจ้าได้ วันนี้ ข้าก็ทำได้เช่นกัน ความแข็งแกร่งเดียวของเจ้าคือปากของเจ้าไม่รู้ว่าหลังจากเจ้าตายแล้วจะยังปากแข็งได้อีกหรือไม่ น่าเสียดายที่วันนั้น เจ้าไม่มีวาสนาได้เห็น พอได้แล้วตายซะ อย่า คุกเข่า
นี่มันอะไรกัน เกิดอะไรขึ้น Narrated by เป็นไปได้อย่างไรการบ่มเพาะของเจ้าไม่ได้ถูกผนึกเจ้าแกล้งทำเป็น การบ่มเพาะของข้าถูกผนึกไว้จริง แต่น่าเสียดายไม่นานมานี้ มันถูกปลดผนึกแล้ว แม้จะถูกปลดผนึกแล้วเจ้าก็ไม่น่าจะแข็งแกร่งขนาดนี้เจ้าชายอะไรกันแน่ เป็นเจ้าเอง ที่อ่อนแอเกินไป เป็นไปไม่ได้ข้าคือมังกรในหมู่มนุษย์อีกเพียงข้าวเดียวก็จะถึงขอบเขตสูงสุดแล้วข้าต้องการให้เจ้าตาย แม้แต่ระดับสูงสุด ก็ต้องก้มหัวให้ข้าก็ต้องก้มกราบคุกเข่า ท่านลิโตเอาชนะและท้ายทายอย่ารับท่านี่เป็นไปไม่ได้นี่คือความแข็งแกร่งของอันดับดิ่งในทำเนียบส่วนหรือมันช่างเป็นช่องว่างที่ไม่อาจข้ามผ่านได้ พวกเราเข้าใจเขาผิดไป ผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังเช่นนี้ ถ้าพวกเขาอยู่ในตระกูลว่านของเรา ตระกูลว่านของเราจะไม่ผงาดขึ้นมาได้อย่างไร ตอนนี้ เจ้ากับการกระทำในอดีตของเจ้า รู้สึกเสียใจหรือไม่ อีเฟิง ตลอดหลายปีที่ผ่านมา แกซ่อนเร้นความแข็งแกร่งที่แท้จริงของแกไว้ นี่คือความแข็งแกร่งที่แท้จริงของแก เป็นเพราะเจ้าไม่เคยสนใจข้าเลย ถ้าเพียงแต่เจ้าใส่ใจมากกว่านี้สักนิด เจ้าจะเพิ่งมารู้ตอนนี้ได้อย่างไร แสดงว่า แม้แต่เหตุการณ์ในตอนนั้นก็เป็นฉันที่บังคับบาด เมื่อก่อน เจ้าถูกพิษเนตเล่นงาน และจิตใจไม่ชัดเจน มีเพียงข้าเท่านั้นที่ช่วยเจ้าได้ แต่ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะ อย่างไรก็ตาม ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะเจ้า ขอบคุณฉันเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะความโหดเหี้ยมไร้หัวใจของเจ้า พลังปราณและเลือดของข้าจะพุ่งพล่านไปถึงหัวใจได้อย่างไรทำให้การบ่มเพาะของข้าถูกปลดผนึกก่อนกำหนด และยังทะลวงผ่านสภาพจิตใจของข้าไปสู่ระดับที่สูงขึ้นได้อย่างไร ตอนนี้ เจ้ายังคิดว่าปังกุยกับข้าเป็นภาระ และจะถ่วงเจ้าลงไปเท่านั้นหรือ ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของหวังอวินผู้นี้เองทำเอง ถ้าฉันไม่หยิ่งยโสขนาดนั้น ฉันจะตกต่ำมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ในเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ก็ไม่มีอะไรจะต้องพูดอีก ปังกุย กลับบ้านกันเถอะ ตกลงท่านแม่หยุนเหยาพวกเราจะกลับบ้าน เดี๋ยวสิ ระหว่างแกกับฉัน ยังมีทางที่จะคืนดีกันได้อีกเหรอ ทุกอย่างจบลงที่นี่ กระจกที่แตกแล้วไม่อาจซ่อมแซมได้ ระหว่างเจ้ากับข้า มาสสางทุกอย่างให้จบสิ้นกันเถอะ นับจากนี้ไป เราจะไม่พบกันอีก